เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมบางช่วงชีวิตของคนเราถึงดูติดขัดไปเสียหมดทำอะไรก็ไม่ขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นปัญหาหรือบางทีก็มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองแบบไม่ทันตัวทั้งที่ประหยัดแทบตายบางคนบอกว่าเป็นเพราะดวงตกบางคนบอกว่าเป็นเพราะจังหวะชีวิตแต่ลูกหลานรู้ไหมว่าบางครั้งเคราะห์ร้ายที่ว่านั้นมันอาจจะมาจากเรื่องเล็กๆที่เราทำจนเป็นนิสัยโดยที่เราไม่เคยเอะใจเลยว่ามันกำลังบ่อนทำลายสง่าราศีของตัวเองอยู่เรื่องที่ยายจะพูดถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะลูกแต่มันคือเรื่องของเล็บที่อยู่ปลายนิ้วเรานี่แหละโบราณท่านว่าไว้ว่าการตัดเล็บผิดวันเพียงครั้งเดียวอาจจะส่งผลเสียไปทั้งปีเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องงมงายนะลูกแต่มันมีกุศโลบายและพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ที่คนสมัยนี้อาจจะลืมเลือนไปหมดแล้วถ้าอยากรู้ว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในปลายนิ้วของคนเรามีผลต่อโชคลาภวาสนาอย่างไรตั้งใจฟังยายให้ดีนะลูกนะปลายเล็บจุดเริ่มแห่งชะตาชีวิตเอาละลูกหลานเอ๋ยก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่าวันไหนควรตัดหรือวันไหนห้ามตัดยายอยากให้พวกเราลองก้มมองดูที่มือของตัวเองก่อนเห็นเล็บของตัวเองไหมลูกในทางความเชื่อโบราณเล็บไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบของร่างกายที่งอกออกมาเพื่อป้องกันปลายนิ้วเท่านั้นนะแต่เล็บคือส่วนที่ต่อยอดมาจากกระดูกและเป็นจุดรวมของพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรายายมักจะสอนลูกหลานเสมอว่าร่างกายของคนเราเปรียบเสมือนวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกส่วนที่งอกออกมาล้วนมีจิตวิญญาณและจังหวะเวลาในการดูแลรักษาในสมัยที่ยายยังเป็นเด็กเท่าพวกเจ้าคุณทวดเคยสอนยายว่าพลังงานในตัวคนเรามันไม่ได้หยุดนิ่งนะลูกมันมีขึ้นมีลงตามดวงดาวและธาตุในร่างกายเล็บที่งอกออกมานั้นมันแบกเอากากหรือพลังงานส่วนเกินที่ร่างกายขับออกมาไว้ที่ปลายมือปลายเท้าการที่เราจะตัดมันทิ้งจึงไม่ใช่แค่การรักษาความสะอาดแต่มันคือการปลดปล่อยหรือสลัดทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากตัวแต่ลูกหลานต้องเข้าใจนะว่าการจะสลัดอะไรออกจากร่างกายนั้นถ้าทำไม่ถูกจังหวะแทนที่จะเอาของเสียออกเรากลับไปตัดเอาโชคลาภหรือขวัญของเราออกไปด้วยเสียนี่สมัยก่อนนะลูกเครื่องมือในการตัดเล็บมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกรรไกรตัดเล็บสแตนเลสคมๆอย่างสมัยนี้หรอกนะรุ่นยายเนี่ยต้องใช้มีดเจียนหมากหรือมีดคมเล็กๆค่อยๆเล็มค่อยๆแต่งด้วยความระมัดระวังเพราะฉะนั้นการตัดเล็บแต่ละครั้งจึงเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องใช้สมาธิสูงมากและความเชื่อเรื่องวันจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเพราะคนโบราณท่านสังเกตเห็นความสัมพันธ์ระหว่างดวงดาวกับธาตุในร่างกายอย่างเช่นวันพระหรือวันที่พระจันทร์เต็มดวงพลังงานน้ำในตัวคนเราจะปั่นป่วนเลือดลมจะสูบฉีดแทนกว่าปกติถ้าเราไปตัดเล็บในวันที่พลังงานพลุ่งพล่านแบบนั้นเลือดอาจจะออกไม่หยุดหรือทำให้ขวัญกระเจิงได้ง่ายๆลูกหลานรู้ไหมว่าขวัญในตัวคนเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะลูกถ้าขวัญดีอะไรก็ดีตามแต่ถ้าขวัญเสียหรือไปทำอะไรที่มันขัดต่อธรรมชาติของร่างกายในวันนั้นๆสิ่งที่ตามมาคือความซวยที่คนโบราณเขาเตือนไว้บางคนตัดเล็บผิดวันแล้วเกิดอุบัติเหตุบางคนตัดแล้ววันรุ่งขึ้นไปเจรจางานก็ถูกปฏิเสธอย่างไร้เหตุผลหรือบางคนอยู่ดีๆก็เกิดอาการเจ็บป่วยออดๆแอดๆขึ้นมาเสียอย่างนั้นยายอยากให้พวกเราลองคิดดูนะว่าถ้าเราสลัดทิ้งสิ่งที่เป็นมงคลออกจากตัวไปพร้อมกับเล็บแล้วเหลือไว้แต่ความว่างเปล่าหรือช่องว่างให้สิ่งไม่ดีแทรกซึมเข้ามาชีวิตมันจะวุ่นวายขนาดไหนยายเคยเห็นคนรุ่นใหม่หลายคนหัวเราะเยาะเรื่องนี้บอกว่ามันก็แค่ส่วนหนึ่งของร่างกายตัดเมื่อไหร่ก็ได้ที่มันยาวแต่เชื่อยายเถอะลูกประสบการณ์80ปีของยายเห็นมานักต่อนักแล้วคนที่ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและเคารพในกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินั้นมักจะมีชีวิตที่ราบรื่นกว่าเสมอการตัดเล็บจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขอนามัยแต่มันคือศาสตร์แห่งการรักษาความสมดุลถ้าเราอยากจะเปิดประตูรับโชคลาภและปิดทางไม่ให้ความซวยเข้ามาเกาะกลุ่มเราต้องเริ่มจากการให้เกียรติร่างกายตัวเองผ่านการกระทำเล็กๆอย่างการเลือกวันเวลาที่เหมาะสมแล้วลูกหลานสงสัยไหมล่ะว่าแล้ววันไหนละที่มันร้ายวันไหนที่มันดีจริงๆเพราะแต่ละวันในสัปดาห์เนี่ยมีเทพเจ้าประจำวันและธาตุที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
พลังงานที่ส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจของเราในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันเลยสักนิดเดียวยายจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะว่าพลังจากดวงอาทิตย์ในวันอาทิตย์หรือความอ่อนโยนของดวงจันทร์ในวันจันทร์นั้นมันสัมพันธ์กับการตัดของเราอย่างไรและทำไมบางวันถึงห้ามขาดชนิดที่ว่าต่อให้เล็บฉีกก็ต้องหาทางตะไบเอาแทนที่จะตัดทิ้งซึ่งวันแรกที่เราจะมาคุยกันอย่างจริงจังก็คือวันที่เปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจที่สุดอย่างวันอาทิตย์นั่นเองลูกเอ๋ยวันอาทิตย์ทรงฤทธิ์วันจันทร์มหาเสน่ห์มาว่ากันต่อถึงเรื่องวันนะลูกหลานเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยวันอาทิตย์วันแห่งดวงอาทิตย์ที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลพลังงานของวันอาทิตย์คือพลังแห่งอำนาจความร้อนแรงและความรุ่งโรจน์โบราณท่านว่าไว้ว่าใครที่เลือกตัดเล็บในวันอาทิตย์เนี่ยถือเป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ที่เป็นมงคลยิ่งนักลูกเอ๋ยเพราะดวงอาทิตย์จะช่วยเผาผลาญสิ่งอัปมงคลที่ติดมากับปลายเล็บให้มอดไหม้ไปและจะนำพาโชคลาภอันคาดไม่ถึงมาให้ใหญ่จำได้ว่าสมัยก่อนถ้าใครจะไปสอบรับราชการหรือจะไปเจรจาพาทีเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านมักจะให้ตัดเล็บในวันอาทิตย์เพื่อเสริมสง่าราศีให้ดูมีอำนาจน่าเกรงขามคนโบราณเขาเปรียบเทียบว่าการตัดเล็บวันอาทิตย์เหมือนกับการกำจัดขวากหนามออกไปจากชีวิตทำให้ทางเดินของลูกหลานในสัปดาห์นั้นราบเรียบเหมือนมีแสงอาทิตย์คอยส่องนำทางไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภประเภทที่มาแบบลาภลอยหรือการได้รับของขวัญของฝากที่เป็นมงคลยายเองเวลาจะไปทำบุญใหญ่หรืองานมงคลยายก็มักจะเลือกวันอาทิตย์นี่แหละเป็นวันชำระร่างกายตัดแต่งเล็บให้เรียบร้อยเพื่อรับเอาพลังงานที่บริสุทธิ์และเข้มแข็งที่สุดเข้ามาในตัวแต่พอข้ามมาถึงวันจันทร์บรรยากาศจะเปลี่ยนไปทันทีนะลูกวันจันทร์คือวันแห่งดวงจันทร์มีพลังงานที่นุ่มนวลเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมความรักและความเอ็นดูโบราณท่านสอนไว้ชัดเจนเลยว่าตัดเล็บวันจันทร์จะได้ลาภใหญ่ลาภในที่นี้อาจจะไม่ใช่แค่เงินทองนะลูกแต่มันหมายถึงเมตตาจากคนรอบข้างใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็อยากเข้าหายายมักจะบอกลูกหลานที่เป็นผู้หญิงหรือคนที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารว่าให้ใช้พลังของวันจันทร์นี่แหละในการเสริมดวงการตัดเล็บในวันจันทร์เปรียบเสมือนการขัดเกลาเสน่ห์ของตัวเองให้เปล่งประกายออกมาเหมือนแสงจันทร์นวลตาที่ใครมองก็รู้สึกสบายใจถ้าลูกหลานกำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมคนรอบข้างดูบึ้งตึงใส่ลองเลือกตัดเล็บในวันจันทร์ดูนะลูกมันเป็นกุศโลบายที่ช่วยให้ใจเราเย็นลงด้วยเพราะการตัดเล็บในวันที่มีพลังงานอ่อนโยนจะช่วยปรับสมดุลธาตุน้ำในร่างกายทำให้คำพูดคำจาของเรานุ่มหูขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นอย่างประหลาดยายเคยเล่าเรื่องยายสายข้างบ้านให้ฟังไหมล่ะยายสายแกเป็นคนปากจัดใครๆก็ไม่ค่อยอยากคุยด้วยแต่วันหนึ่งแกมาปรึกษายายเรื่องดวงยายเลยบอกให้แกลองเปลี่ยนกิจวัตรดูให้แกมาใส่ใจเรื่องการตัดเล็บวันจันทร์แกก็ทำตามนะลูกปรากฏว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจากคนที่เคยพูดจาขวานผ่าซากแกเริ่มมีใจที่สงบขึ้นคำพูดคำจาดูอ่อนโยนลงคนในตลาดก็เริ่มกลับมาทักทายซื้อขายกับแกเหมือนเดิมนี่แหละคือพลังของกุศโลบายที่ซ่อนอยู่ในความเชื่อเรื่องวันเพราะเมื่อเราเชื่อและทำตามในวันที่ส่งเสริมความอ่อนโยนจิตใจเราก็จะโน้มเอียงไปทางนั้นโดยไม่รู้ตัวแต่ลูกหลานอย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะแม้วันอาทิตย์จะให้ลาภวันจันทร์จะให้เสน่ห์แต่โลกนี้มีสว่างก็มีมืดมีคุณก็มีโทษถ้าเราข้ามไปถึงวันถัดไปอย่างวันอังคารเมื่อไหร่แล้วก็บรรยากาศมันจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวพลังงานของวันอังคารมันช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงและเป็นวันที่ยายอยากจะเตือนลูกหลานไว้ให้หนักว่าความวุ่นวายที่แท้จริงมันกำลังรอคนที่ไม่รู้กฎเกณฑ์อยู่ในวันนั้นลูกหลานอยากรู้ไหมว่าทำไมวันอังคารถึงเป็นวันต้องห้ามที่โบราณเขาค่อนข้างจริงจังกันนักและถ้าเราเผลอไปตัดเล็บในวันนั้นสิ่งที่ตามมาจะน่ากลัวขนาดไหนเตรียมตัวฟังตอนต่อไปให้ดีนะลูกยายจะพาพวกเราไปเจาะลึกถึงวันแห่งสงครามและการสูญเสียที่ซ่อนอยู่ในปลายนิ้ววันอังคารวันแห่งโทสะและสัตราลูกหลานเอ๋ยพอก้าวเข้าสู่วันอังคารบรรยากาศรอบตัวมันเหมือนจะเปลี่ยนไปนะลองสังเกตดูสิวันอังคารตามตำราโหราศาสตร์ไทยเรานั้นท่านเป็นวันของดาวอังคารเทพเจ้าแห่งสงครามพลังงานของวันนี้มันร้อนแรงเหมือนเปลวไฟที่กำลังปะทุมีแต่ความกล้าหาญการต่อสู้และโทสะที่พร้อมจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อโบราณท่านจึงสั่งนักสั่งหนาว่า
ห้ามตัดเล็บวันอังคารเด็ดขาดเพราะการตัดเล็บในวันนี้เปรียบเหมือนการเอาของมีคมมาตัดทอนพละกำลังของตัวเองและยังเป็นการกระตุ้นพลังงานแห่งการขัดแย้งให้เข้ามาหาตัวยายจำได้ดีสมัยยายยังสาวมีน้าคนหนึ่งชื่อณภูลแกเป็นคนหัวสมัยใหม่ในยุคนั้นไม่ค่อยเชื่อเรื่องฤกษ์ยามเท่าไหร่วันหนึ่งเป็นวันอังคารแท้ๆแกดันนึกครึ้มอกครึ้มใจหยิบมีดเจียนหมากมานั่งเล็มเล็บที่นอกชานยายเองก็เตือนแล้วนะว่าภูลเอ๋ยวันนี้วันแรงอย่าไปยุ่งกับเล็บเลยลูกแต่ณภูลแกก็แค่หัวเราะแล้วบอกว่ายายจ๋าเล็บมันยาวจะแย่แล้วตัดวันไหนก็เหมือนกันแหละลูกหลานรู้ไหมว่าหลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมงณภูลแกเดินลงจากบ้านไปเหยียบเอาตะปูที่วางอยู่เฉยๆเสียอย่างนั้นเลือดอาบเท้าเลยลูกหลานเอ๋ยแถมคืนนั้นแกยังไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในหมู่บ้านเพียงเพราะเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยเท่านั้นเองที่โบราณท่านห้ามไว้แบบนี้เพราะท่านมองเห็นกุศลบายที่ซ่อนอยู่วันอังคารเป็นวันที่คนเรามักจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายกว่าปกติใจมันร้อนเหมือนไฟถ้าเราไปนั่งจดจ่ออยู่กับการใช้ของมีคมตัดแต่งอะไรที่ต้องอาศัยความใจเย็นสมาธิเราอาจจะหลุดได้ง่ายๆความใจร้อนนั่นแหละที่จะพาเคราะห์มาให้ทั้งเคราะห์จากของมีคมบาดหรือเคราะห์จากการพูดจาไม่เข้าหูคนอื่นการตัดเล็บวันอังคารโบราณท่านว่าจะเสียทรัพย์และเกิดการทะเลาะวิวาทเหมือนเราไปตัดเอาสง่าราศีที่เป็นเกราะป้องกันตัวออกไปเหลือไว้แต่ความมุทะลุที่พร้อมจะแผดเผาทั้งตัวเองและคนรอบข้างลูกหลานลองคิดดูนะในยุคที่ไม่มีโรงพยาบาลเครื่องมือทันสมัยการที่ของมีคมบาดหรือเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมันอาจจะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้การตัดเล็บในวันที่พลังงานโลกมันตึงเครียดแบบวันอังคารจึงเป็นสิ่งที่เสี่ยงเกินไปท่านจึงสอนให้เราอยู่นิ่งๆเก็บของมีคมไว้ก่อนรักษาความสงบในใจไว้ให้มั่นเพื่อไม่ให้พลังของดาวสงครามมาแผงฤทธิ์ใส่เราได้ยายมองว่านี่คือการสอนเรื่องสติที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยลูกหลานเพราะถ้าเราคุมสติไม่อยู่ในวันแรงๆแบบนี้อะไรที่ว่าซวยมันก็ไหลเข้ามาหาเราได้รอบทิศทางนั่นแหละแล้วความซวยจากการตัดเล็บวันอังคารเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ในวันเดียวนะลูกบางคนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไปทั้งสัปดาห์เหมือนเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ในวันที่พายุเข้าลมพัดเอาฝุ่นผงความวุ่นวายเข้ามาเต็มบ้านกว่าจะกวาดจะเช็ดให้สะอาดเหมือนเดิมมันต้องใช้เวลาณภูลที่ยายเล่าให้ฟังนะหลังจากนั้นแกก็ซวยติดต่อกันหลายเรื่องทั้งสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยทั้งหลังคาบ้านรั่วซึมแบบหาจุดไม่เจอจนแกต้องยอมรับและหันมาเคร่งครัดเรื่องวันเวลามากขึ้นแต่ลูกหลานอย่าเพิ่งห่อเหี่ยวไปเพราะพอผ่านพ้นความร้อนแรงของวันอังคารไปได้เราจะเข้าสู่วันที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการเจริญงอกงามวันที่แม้แต่ต้นไม้ใบหญ้ายังดูเขียวขจีกว่าวันอื่นๆวันนั้นคือวันพุธลูกหลานเอ๋ยวันนี้แหละที่เป็นกุญแจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งและชื่อเสียงแต่มันก็มีเงื่อนไขเล็กๆที่เราต้องรู้เหมือนกันนะว่าจะตัดอย่างไรให้พุธกลายเป็นเพิ่มไม่ใช่ตัดแล้วกลายเป็นพังอยากรู้ไหมล่ะว่าพลังของวันกลางสัปดาห์นี้จะช่วยเนรมิตโชคลาภให้ลูกหลานได้อย่างไรขยับเข้ามาฟังยายเล่าในตอนถัดไปนะลูกนะวันพุธวันแห่งการเจริญงอกงามและพืชพันธุ์พอเสียงไก่ขันรับรุ่งอรุณของวันพุธยายรู้สึกได้ถึงความร่มเย็นเสมอเลยลูกหลานวันพุธคือวันของดาวพุธเทพเจ้าแห่งการสื่อสารและปัญญาพลังงานของวันนี้คือสีเขียวขจีเหมือนใบไม้ที่ได้รับน้ำค้างยามเช้าในตำราโบราณท่านยกย่องวันพุธเป็นวันแห่งความอุดมสมบูรณ์ตัดเล็บวันพุธจะคุ้มครองป้องกันภัยและได้โชคลาภจากทางไกลนี่คือสิ่งที่ยายจำขึ้นใจมาตลอดเพราะวันพุธมีพลังแห่งการเจรจาใครที่อยากจะพูดให้คนเชื่ออยากจะขายของให้ได้กำไรหรืออยากจะเดินทางไปไหนมาไหนอย่างปลอดภัยท่านแนะนำให้ชำระล้างร่างกายและตัดเล็บให้สะอาดสะอ้านในวันนี้ลูกเอ๋ยลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมวันพุธถึงดีนักดีหนาเพราะดาวพุธเป็นดาวที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดเปรียบเสมือนความว่องไวของสติปัญญาและการปรับตัวการตัดสิ่งที่เป็นส่วนเกินออกไปในวันพุธจึงเป็นการส่งเสริมให้ชีวิตมีการเคลื่อนไหวไปในทางที่ก้าวหน้าไม่ติดขัด
สมัยยายยังสาวๆเวลาพวกผู้ชายจะออกไปค้าขายต่างถิ่นหรือพวกผู้หญิงจะเริ่มหัดเย็บปักถักร้อยเรื่องใหม่ๆยายมักจะเห็นพวกเขานั่งตัดเล็บกันในวันพุธนี่แหละเพื่อเป็นเคล็ดให้งานนั้นงอกงามเหมือนพืชพันธุ์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วยายเคยรู้จักเฒ่าแก่ร้านค้าคนหนึ่งในตลาดแกเป็นคนช่างสังเกตมากแกบอกว่าแกจะตัดเล็บเฉพาะวันพุธเท่านั้นเพราะแกเชื่อว่าการตัดเล็บวันพุธคือการเปิดรับข่าวดีแกบอกว่าทุกครั้งที่แกตัดเล็บวันพุธมักจะมีลูกค้ารายใหญ่สั่งของเข้ามาหรือไม่ก็ได้ยินข่าวเรื่องราคาสินค้าที่ทำให้แกได้กำไรมากกว่าปกติยายถามแกนะว่าเฒ่าแก่คิดไปเองหรือเปล่าแกหัวเราะแล้วบอกว่ายายมะลิเอ๋ยมันคือเรื่องของใจเมื่อใจเราเชื่อว่าเราได้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรตามจังหวัดของโลกใจมันก็นิ่งพอที่จะมองเห็นโอกาสมากกว่าคนอื่นซึ่งมันก็จริงของแกนะลูกหลานความเชื่อเรื่องวันพุธนี้ยังลามไปถึงเรื่องการป้องกันตัวด้วยนะโบราณท่านเชื่อว่าเล็บที่ตัดในวันพุธจะช่วยขจัดอุปสรรคที่ขวางกั้นดวงชะตาทำให้สิ่งที่เคยดูยากกลับกลายเป็นง่ายขึ้นเหมือนเราแผ้วถังทางในป่าให้เตียนโล่งก่อนจะเดินไปข้างหน้าถ้าลูกหลานรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตมันดูฝืดเหมือนเฟืองที่ขาดน้ำมันลองเลือกวันพุธกลางสัปดาห์นี่แหละเป็นวันเริ่มต้นดูแลตัวเองตัดเล็บให้สั้นสะอาดตาพลังงานดีๆจะได้ไหลเวียนสู่ปลายนิ้วได้สะดวกแต่ระวังไว้อย่างนะลูกหลานวันพุธที่ยายว่าดีเนี่ยหมายถึงวันพุธกลางวันนะเพราะพอตะวันตกดินเข้าสู่พุธกลางคืนหรือที่บางคนเรียกว่าวันราหูพลังงานมันจะเปลี่ยนไปทันทีราหูคือความลุ่มหลงความมืดและความไม่แน่นอนการไปยุ่งกับร่างกายในตอนมืดค่ำของวันพุธอาจจะให้ผลตรงกันข้ามได้ยายจึงเน้นย้ำเสมอว่าให้ทำในช่วงที่แสงอาทิตย์ยังสาดส่องอยู่เพื่อให้พลังงานหยางหรือความสว่างช่วยเสริมส่งความเป็นมงคลสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจคือพลังของวันพุธนี้มันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องเงินทองนะแต่มันส่งผลถึงเรื่องมิตรภาพด้วยใครที่มีเพื่อนฝูงเยอะหรือต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากการตัดเล็บวันพุธจะช่วยลดความขัดแย้งและเพิ่มความเข้าใจกันได้ดีขึ้นเพราะคำพูดเราจะนุ่มนวลและมีเหตุผลตามอิทธิพลของดาวพุธนั่นเองแต่ลูกหลานเอ๋ยชีวิตคนเรามันไม่ได้มีแค่วันพุธวันเดียวเสียเมื่อไหร่พ้นจากวันแห่งความงอกงามไปเราจะเจอกับวันที่มีพลังหนักแน่นที่สุดในเชิงวิชาความรู้และศีลธรรมวันที่เปรียบเสมือนครูของทุกวันวันพฤหัสบดีนั่นเองวันนี้แหละคือวันที่มีกฎเกณฑ์เข้มงวดที่สุดและเป็นวันที่จะตัดสินว่าลูกหลานจะเป็นคนมีบุญหนักสักใหญ่หรือจะเป็นคนวาสนาน้อยเพียงเพราะการตัดเล็บแค่ไม่กี่นาทีอยากรู้ไหมว่าทำไมวันครูถึงมีอิทธิพลต่อชีวิตเราขนาดนี้เตรียมตัวฟังเรื่องราวของวันพฤหัสบดีในตอนหน้าให้ดีนะลูกยายมีเคล็ดลับเฉพาะที่หาฟังจากที่ไหนไม่ได้จะมาบอกกันวันพฤหัสบดีวันแห่งมหาอำนาจและกฎเหล็กของสวงสวรรค์ลูกหลานรู้ไหมว่าในบรรดาวันทั้ง7วันเนี่ยวันพฤหัสบดีถือเป็นวันที่มีความสำคัญสูงที่สุดในทางตำราโหราศาสตร์และการใช้ชีวิตของคนโบราณเลยนะเราเรียกวันพฤหัสบดีว่าเป็นวันครูหรือวันของพระพฤหัสบดีเทพเจ้าผู้เป็นอาจารย์ของเหล่าเทวดาทั้งปวงท่านเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาศีลธรรมความยุติธรรมและวิชาความรู้ทุกแขนงพลังงานของวันนี้คือพลังแห่งสีเหลืองทองที่สว่างไสวแต่ดูสงบนิ่งยายจำได้ว่าสมัยยายยังเด็กคุณทวดจะกำชับหนักหนาว่าวันพฤหัสบดีคือวันแห่งการรับเข้าไม่ใช่เอาออกโบราณท่านสอนไว้ชัดเจนเลยลูกหลานเอ๋ยว่าห้ามตัดเล็บวันพฤหัสบดีโดยเด็ดขาดเพราะการตัดเล็บในวันนี้เปรียบเสมือนการตัดทอนความรู้และบารมีของตัวเองทิ้งไปเล็บเนี่ยในทางศาสตร์โบราณท่านมองว่าเป็นจุดรวมประสาทที่เชื่อมโยงกับสติปัญญาและการรับรู้ถ้าเราไปตัดมันทิ้งในวันที่พลังแห่งสติปัญญากำลังแผ่ซ่านถึงขีดสุดมันเหมือนกับเราไปขัดขวางกระแสแห่งปัญญาไม่ให้ไหลเวียนได้สะดวกท่านว่าใครที่บังอาจตัดเล็บในวันพฤหัสบดีชีวิตจะพบแต่ความลำบากยากเข็ญจะทำอะไรก็ดูเหมือนคนสติปัญญาเลิศเลือนลืมหน้าลืมหลังหรือมักจะถูกผู้ใหญ่ตำหนิติเตียนโดยไม่มีสาเหตุยายเคยเห็นมากับตานะลูกหลานมีคนแถวบ้านยายคนหนึ่งชื่อตาเพียรแกเป็นคนมีความรู้ดีนะจบวิชาการช่างมาสารพัดแต่แกเป็นคนดื้อรั้นไม่เคยเชื่อเรื่องวันครูวันพระเลยวันพฤหัสบดีวันหนึ่งแกนึกรำคาญเล็บที่ยาวจนทำงานไม่ถนัด
แกเลยหยิบกรรไกรมานั่งเล็มเล็บจนเกลี้ยงเกลาลูกหลานเชื่อไหมว่า หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาตาเพียรที่เคยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกลับกลายเป็นคนทำงานผิดพลาดบ่อยครั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่เคยใช้คล่องมือก็ดันมาพังพินาศกลางคันแถมวิชาความรู้ที่เคยมีดูเหมือนจะหดหายไปเสียเฉยๆคิดอะไรก็ไม่ออกจนสุดท้ายแกต้องเข้าไปกราบขอขมาครูบาอาจารย์ที่วัดถึงพอจะบรรเทาเบาบางลงได้ที่ยายบอกว่ามันเป็นกุศโลบายก็เพราะวันพฤหัสบดีเป็นวันที่มีการเรียนการสอนมีการไหว้ครูสมาธิของคนเราในวันนี้ควรจะจดจ่ออยู่กับการสะสมบุญบารมีและการแสวงหาความรู้การมานั่งพะวงอยู่กับการตกแต่งเล็บมือเล็บเท้ามันแสดงถึงความประมาทและความไม่เคารพต่อครูบาอาจารย์ที่ดูแลชะตาชีวิตเราอยู่ท่านจึงเตือนว่าถ้าตัดวันนี้จะเสียทรัพย์และอายุจะสั้นซึ่งคำว่าอายุสั้นในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงความตายเพียงอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการทำลายช่วงเวลาที่เป็นมงคลของชีวิตให้สั้นลงนั่นเองนอกจากนี้พลังของดาวพฤหัสบดียังเกี่ยวข้องกับความเมตตาปราณีจากผู้ใหญ่ถ้าลูกหลานอยากจะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานหรืออยากให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเอ็นดูการรักษาเนื้อรักษาตัวให้เรียบร้อยโดยไม่ไปกระทำการที่เป็นกาลกิณีอย่างการตัดเล็บในวันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากอยากให้พวกเรามองว่าการรอให้พ้นวันพฤหัสบดีไปก่อนมันคือการฝึกความอดทนและความยับยั้งชั่งใจซึ่งเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะลูกหลานความเชื่อโบราณท่านไม่ได้มีแต่ข้อห้ามอย่างเดียวท่านยังมีทางออกให้เสมออยากให้พวกเราลองสังเกตดูว่าในความเคร่งครัดของวันพฤหัสบดีนั้นมันมีความลึกซึ้งที่ช่วยขัดเกลาจิตใจเราให้ละเอียดขึ้นได้อย่างไรและถ้าเราสามารถก้าวข้ามความดื้อรั้นในใจไปได้เราจะพบกับความอัศจรรย์ใจในวันถัดไปซึ่งเป็นวันที่มีพลังตรงกันข้ามกับวันครูอย่างสิ้นเชิงวันแห่งความสุขสำราญที่ใครๆก็ทวินหาแต่อย่าเพิ่งวางใจไปนะลูกเพราะวันแห่งความสุขนี้แหละที่ซ่อนกับดักที่น่ากลัวที่สุดเอาไว้ถ้าเราไม่รู้จักใช้ชีวิตให้ถูกจังหวะอยากรู้ไหมว่าวันสุขที่แสนหวานจะกลายเป็นยาพิษได้อย่างไรถ้าลูกหลานยังฝืนกฎของธรรมชาติอยู่วันศุกร์วันแห่งกิเลสและกับดักแห่งความสำราญเมื่อตะวันลับขอบฟ้าวันพฤหัสบดีไปความตึงเครียดของกฎระเบียบก็ดูจะคลี่คลายลงจนก้าวเข้าสู่วันศุกร์วันของดาวศุกร์เทพเจ้าแห่งความงามความรักและความมั่งคั่งฟุ้งเฟ้อพลังงานของวันนี้คือสีฟ้าสดใสเหมือนน้ำทะเลที่สะท้อนแสงแดดมันชวนให้ใจคนเรากระเจ็ดกระเจิงไปกับกิเลสตัณหาความสุขชั่วครั้งชั่วคราวโบราณท่านถึงได้เตือนนักเตือนหนาว่าตัดเล็บวันศุกร์จะทุกข์ระทมฟังดูขัดกันใช่ไหมลูกหลานทั้งที่เป็นวันแห่งความสุขแต่ทำไมตัดเล็บแล้วถึงจะทุกข์ล่ะยายจะบอกความลับให้ฟังนะลูกหลานเอ๋ยดาวศุกร์เนี่ยตามตำราท่านเป็นดาวกิเลสเป็นดาวที่กระตุ้นให้คนเราอยากได้อยากมีอยากสวยอยากงามเมื่อเราอยู่ในวันที่มีพลังงานแห่งความลุ่มหลงแผ่ซ่านการที่เราลุกขึ้นมาตัดแต่งเล็บเพื่อความสวยงามในวันนี้มันเหมือนกับการไปเพิ่มไฟให้กับกิเลสในตัวเราให้ลุกโชนขึ้นไปอีกท่านว่าใครตัดเล็บวันศุกร์มักจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองไปกับของไร้สาระหรือมักจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความโศกเศร้าเพราะเรื่องความรักความสวยความงามมักจะนำพาทุกข์ลาภมาให้จำเรื่องยายแฉลมเพื่อนรุ่นเดียวกับยายได้ไหมยายแฉลมแกเป็นคนรักสวยรักงามมากวันหนึ่งเป็นวันศุกร์แท้ๆแกนึกอยากจะสวยเป็นพิเศษเพราะจะมีหนุ่มๆมาเที่ยวหาที่บ้านแกก็นั่งตะไบเล็บตัดแต่งจนนิ้วมือเนียนกริบปรากฏว่าคืนนั้นแทนที่จะได้มีความสุขกับคนรักกลับกลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงเพียงเพราะเรื่องขี้ผงจนสุดท้ายต้องเลิกรากันไปเสียอย่างนั้นยายแฉลมแกนั่งร้องไห้ตาบวมปูดไปหลายวันแกถึงเพิ่งนึกได้ว่านี่ฉันดันไปตัดเล็บวันศุกร์เข้าให้แล้วกุศโลบายเรื่องนี้มันลึกซึ้งมากนะลูกหลานวันศุกร์เป็นวันที่จิตใจคนเรามักจะอ่อนไหวง่ายมักจะไหลไปตามอารมณ์ความรู้สึกถ้าเราใช้เวลาไปกับการบำรุงบำเรอตัวเองจนเกินเหตุเราจะขาดสติในการไตร่ตรองเรื่องสำคัญอื่นๆในชีวิต
การห้ามตัดเล็บในวันนี้จึงเป็นการเตือนให้เราหยุดและสำรวจใจตัวเองว่ากำลังหลงระเริงไปกับสิ่งล่อตาล่อใจมากเกินไปหรือเปล่าโบราณท่านเปรียบไว้ว่าความสุขของวันศุกร์เหมือนขนมหวานที่กินมากไปก็เป็นพิษถ้าเราไปกระทำที่ส่งเสริมความลุ่มหลงในวันนี้เท่ากับเรากำลังกวักมือเรียกความทุกข์ให้เข้ามาหาในอนาคตลูกหลานลองคิดดูนะความสวยงามที่ได้จากการตัดเล็บเพียงชั่วครู่แต่มันต้องแลกมาด้วยความกระวนกระวายใจหรือการสูญเสียโชคลาภที่ควรจะมีมันคุ้มกันไหมล่ะพลังงานของวันศุกร์นั้นมีอิทธิพลต่อร่างกายเราสูงมากโดยเฉพาะระบบเลือดลมและความรู้สึกนึกคิดการไปยุ่งกับปลายประสาทที่เล็บในขณะที่ใจกำลังว้าวุ่นด้วยกิเลสมันจะยิ่งทำให้ระบบในร่างกายรวนไปหมดบางคนตัดแล้วรู้สึกใจสั่นบางคนตัดแล้วนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนั่นแหละคือผลจากการฝืนธรรมชาติของดวงดาวแต่ที่ร้ายไปกว่านั้นนะลูกหลานวันศุกร์มักจะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์งานทำสำหรับหลายๆคนความเหนื่อยล้าที่สะสมมาอาจทำให้เราขาดสมาธิในการใช้ของมีคมการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยในวันศุกร์อาจจะทำให้วันหยุดที่ควรจะมีความสุขกลายเป็นวันแห่งความทรมานไปเลยก็ได้ยายจึงมักจะบอกลูกหลานเสมอว่าให้มองข้ามความสวยงามชั่วคราวในวันศุกร์ไปเสียแล้วไปรอวันที่จะให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่าทว่าเมื่อพ้นสักวันแห่งความสำราญที่แฝงไปด้วยน้ำตาอย่างวันศุกร์ไปแล้วเราจะพบกับกำแพงที่สูงใหญ่และมืดมิดที่สุดในสัปดาห์วันที่แม้จะผู้มีอาคมแก่กล้ายังต้องเกรงกลัววันที่พลังงานของความตายและความเสื่อมสลายโคจรมาพบกับโลกมนุษย์นั่นคือวันเสาร์ลูกหลานเอ๋ยวันเสาร์นี่แหละที่เป็นบทพิสูจน์ใจคนได้ดีที่สุดใครที่กล้าลองดีในวันเสาร์ยายบอกเลยว่าความซวยที่เจอในวันอื่นๆกลายเป็นเรื่องเด็กเล่นไปเลยล่ะอยากรู้ไหมว่าทำไมวันเสาร์ถึงเป็นวันต้องห้ามมหาอุดที่ห้ามแตะต้องเล็บเด็ดขาดแม้แต่ปลายนิ้วขยับเข้ามาฟังยายใกล้ๆตอนต่อไปนี้ยายจะเล่าเรื่องที่อาจจะทำให้ลูกหลานไม่กล้าจับกรรไกรตัดเล็บในวันเสาร์ไปตลอดชีวิตเลยทีเดียววันเสาร์วันแห่งพระเสาร์และเงาแห่งความทุกข์ระทมลูกหลานเอ๋ยหากจะถามยายว่าในบรรดาทั้ง7วันวันไหนที่น่าเกรงขามที่สุดในแง่ของความดุร้ายและพลังงานที่หนักอึ้งยายบอกได้เต็มปากเลยว่าคือวันเสาร์นี่แหละลูกวันเสาร์คือวันของพระเสาร์เทพเจ้าแห่งโทษทุกข์และการรอคอยพลังงานของวันนี้คือสีม่วงเข้มไปจนถึงดำสนิทเปรียบเสมือนก้อนหินใหญ่ที่วางทับอยู่บนอกโบราณท่านจึงมีคำกล่าวที่ถ่ายทอดกันมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายว่าห้ามตัดเล็บวันเสาร์เพราะจะนำพาความเจ็บไข้ได้ป่วยและอุบัติเหตุมาสู่ตัวลูกหลานฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าแค่ตัดเล็บชิ้นเล็กๆในวันเสาร์มันจะไปดึงดูดเรื่องร้ายแรงขนาดนั้นมาได้อย่างไรในทางศาสตร์โบราณนะลูกหลานเล็บคือส่วนที่งอกออกมาจากกระดูกซึ่งกระดูกนั้นในทางโหราศาสตร์มีดาวเสาร์เป็นตัวควบคุมเมื่อเราไปทำการตัดหรือทำลายส่วนที่งอกออกมาจากธาตุของดาวเสาร์ในวันที่ดาวเสาร์มีกำลังแรงที่สุดมันเหมือนกับการที่เราไปท้าทายพลังงานที่ยิ่งใหญ่และหนักหน่วงนั้นการตัดเล็บวันเสาร์จึงเปรียบเสมือนการตัดเอาเกราะคุ้มกันสุขภาพของตัวเองทิ้งไปยายจำได้แม่นเลยสมัยยายยังสาวมีลุงคนหนึ่งชื่อแก้วลุงแก้วแกเป็นคนขยันทำงานไม่หยุดหย่อนวันเสาร์วันหนึ่งแกนึกรำคาญเล็บที่มันยาวจนหยิบจับเครื่องมือช่างไม่ถนัดแกเลยนั่งตัดเล็บเสียจนกุดท่ามกลางแสงสลัวลูกหลานเชื่อไหมว่าหลังจากวันนั้นไม่นานลุงแก้วที่เคยแข็งแรงเหมือนวายันกลับเริ่มมีอาการปวดหลังปวดเอวอย่างหาสาเหตุไม่ได้ไปหาหมอยาสมุนไพรที่ไหนก็ไม่หายขาดแถมยังมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองไปกับค่าอยู่ค่ายาจนแทบจะหมดตัวคนโบราณเขาเรียกอาการแบบนี้ว่าถูกพระเสาร์เข้าแทรกการที่ลุงแก้วไปตัดเล็บในวันเสาร์มันคือการเปิดช่องว่างให้พลังงานแห่งความทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บมุดเข้าไปในร่างกายได้ง่ายขึ้นเพราะวันเสาร์เป็นวันที่เราควรจะอยู่นิ่งๆรักษาเนื้อรักษาตัวไม่ควรไปกระทำการใดที่เป็นการเปิดผิวหนังหรือตัดส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายออกไปอยากให้ลูกหลานลองพิจารณาดูนะว่าความเชื่อนี้เขาสอนให้เรามีสติอย่างไรวันเสาร์มักจะเป็นวันแห่งการพักผ่อนจากการทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์จิตใจคนเราในวันนี้มักจะมีความล้าสะสมอยู่ข้างในพลังงานรอบตัวก็ดูจะกดดันและเงียบเหงาการที่เราไปจับของมีคมมาตัดแต่งร่างกายในวันที่เราล้าทั้งกายและใจอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความพลั้งเผลอมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากและแผลที่เกิดขึ้นในวันเสาร์โบราณท่านว่ามักจะหายช้าและอักเสบเรื้อรังเหมือนกับนิสัยของดาวเสาร์ที่ชอบดึงเรื่องราวให้ยืดเยื้อและทรมาน
กุศโลบายอีกอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่คือวันเสาร์เป็นวันที่ผู้คนมักจะเดินทางไปทำบุญหรือพบปะญาติพี่น้องท่านไม่อยากให้เราต้องมานั่งเจ็บตัวหรือเสียขวัญก่อนจะไปทำเรื่องดีๆการงดตัดเล็บในวันนี้จึงเป็นการรักษาความเป็นมงคลของชีวิตให้คงอยู่ไม่ให้เงาแห่งความทุกข์มาพาดผ่านได้ยายมักจะเตือนเสมอว่าถ้าเล็บมันยาวจนทนไม่ไหวจริงๆในวันเสาร์ให้ใช้วิธีฝนกับหินลับหรือตะไบเบาๆไปก่อนอย่าให้ถึงขั้นต้องใช้ของคมตัดจนขาดเพราะเราไม่รู้เลยว่าการตัดเพียงครั้งเดียวนั้นจะเป็นการตัดเอาโชคลาภวาสนาทิ้งไปพร้อมกับเล็บด้วยหรือเปล่าลูกหลานเอ๋ยความลึกลับของวันเสาร์มันยังไม่จบเพียงแค่นี้หรอกนะพลังของดาวเสาร์นั้นลึกซึ้งและส่งผลต่อจิตใต้สำนึกเราอย่างมากบางคนตัดเล็บวันเสาร์แล้วรู้สึกกระวนกระวายใจเหมือนมีอะไรมาบีบคั้นอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือพลังงานที่มันเสียสมดุลแต่พอเราผ่านพ้นความมืดมนของวันเสาร์ไปได้เราก็จะกลับมาสู่วงจรแห่งความหวังใหม่อีกครั้งทว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้เรื่องของวันนั่นคือเรื่องของเวลาลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าทำไมผู้เฒ่าผู้แก่ถึงชอบห้ามนักห้ามหนาเรื่องการทำอะไรในตอนกลางคืนโดยเฉพาะช่วงรอยต่อระหว่างแสงอาทิตย์กับความมืดสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนั้นน่ากลัวกว่าการตัดเล็บผิดวันเสียอีกอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมกลางคืนถึงเป็นเวลาที่ห้ามยุ่งกับเล็บเด็ดขาดขยับเข้ามาฟังยายใกล้ๆตอนต่อไปนี้ยายจะเล่าเรื่องอาถรรพ์ยามวิกาลให้ฟังอาถรรพ์ยามวิกาลและเงาลึกลับในปลายนิ้วมาถึงตรงนี้ยายอยากจะเน้นย้ำเรื่องเวลาให้ลูกหลานฟังไว้อีกเรื่องหนึ่งนะนอกเหนือจากวันทั้ง7ที่ยายเล่าไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนโบราณถือปฏิบัติกันมาอย่างเคร่งครัดคือห้ามตัดเล็บยามค่ำคืนไม่ว่าคืนนั้นจะเป็นวันมงคลอย่างวันจันทร์หรือวันพุธก็ตามถ้าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วแสงตะวันหายไปจากตาลูกหลานจงวางกรรไกรหรือมีดตัดเล็บลงเสียอย่าได้ริเริ่มตัดเล็บในช่วงเวลาที่ความมืดปกคลุมเด็ดขาดเพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสายตาที่พร่ามัวแต่มันคือเรื่องของโลกวิญญาณและพลังงานที่มองไม่เห็นในอดีตนะลูกหลานยามค่ำคืนเป็นช่วงเวลาที่ขวัญของคนเราจะอ่อนแอที่สุดและเป็นช่วงเวลาที่สิ่งเร้นลับหรือพูดผีปีศาจออกหากินคนโบราณท่านเชื่อว่าเล็บที่ตัดออกมานั้นยังมีกลิ่นอายของเจ้าของติดอยู่หากเราตัดเล็บในตอนกลางคืนแล้วเศษเล็บนั้นกระเด็นหายไปในมุมมืดหรือเราเก็บกวาดไม่หมดสิ่งเหล่านั้นอาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่งามได้เช่นการเอาไปทำคุณไสยมนต์ดำหรือดึงดูดเอาวิญญาณร้ายให้มาตามติดเจ้าของเล็บยายเคยได้รับฟังเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านข้างเคียงเธอเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้คืนหนึ่งเธอนั่งตัดเล็บอยู่ใต้ถุนบ้านคนเดียวเพียงเพราะอยากจะรีบทำให้เสร็จเพื่อจะได้เข้านอนหลังจากคืนนั้นเป็นต้นมาเธอเรื่องฝันร้ายทุกคืนฝันเห็นเงาดำๆมานั่งขดตัวอยู่ที่ปลายเท้าและร่างกายเธอก็เริ่มซูบผอมลงอย่างไร้สาเหตุหมอสมัยก่อนบอกว่าเธอถูกช่วงชิงขวัญไปในช่วงที่เธอกำลังตัดทอนส่วนหนึ่งของร่างกายในยามวิกาลลูกหลานต้องเข้าใจนะว่าการตัดเล็บคือการสละส่วนหนึ่งของร่างกายออกไปในตอนกลางวันที่เรามีแสงแดดจ้าพลังงานหยางหรือความร้อนจะช่วยคุ้มครองเราแต่ในตอนกลางคืนที่มีแต่พลังงานหยินหรือความเย็นและความมืดการสละชิ้นส่วนร่างกายจึงเท่ากับการเปิดแผลทางพลังงานให้สิ่งไม่ดีแทรกซึมเข้ามาได้อีกทั้งในเชิงของความเป็นจริงลูกหลานเอ๋ยสมัยที่ยายยังเด็กเราไม่มีไฟฟ้าใช้นะลูกมีแค่ตะเกียงน้ำมันก๊าซหรือเทียนไขเล่มเล็กๆแสงสว่างมันน้อยเสียจนแทบจะมองไม่เห็นลายมือตัวเองการจะตัดเล็บที่แสนจะละเอียดอ่อนในสภาพแบบนั้นมันเสี่ยงเกินไปถ้าพลาดพลั้งไปโดนเนื้อเข้าเลือดที่ไหลออกมาในตอนกลางคืนมันห้ามยากนะลูกหลานและแผลที่ได้จากความมืดมักจะนำพาอาถรรพ์มาเสมอท่านจึงมีกุศโลบายห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนว่าจะทำให้วิญญาณบรรพบุรุษเสียใจหรือจะทำให้เงินทองรั่วไหลหาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บซึ่งจริงๆแล้วมันคือการเตือนให้เรามีสตินั่นเองยายอยากให้ลูกหลานมองดูเล็บของตัวเองในตอนนี้เห็นความเงางามที่เป็นธรรมชาติไหมลูกเล็บคือตัวแทนของความมั่นคงในชีวิตถ้าเราไปตัดมันในตอนที่โลกกำลังเข้าสู่โหมดพักผ่อนมันเหมือนกับการที่เราไปรบกวนจังหวะชีวิตที่ควรจะสงบนิ่งพลังงานในร่างกายเรามันจะแปรปรวนส่งผลให้คืนนั้นเรานอนหลับไม่สนิทหรือตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกไม่สดชื่นความซวยในวันรุ่งขึ้นมักจะเริ่มมาจากความอ่อนเพลียและความขาดสติที่เกิดจากการตัดเล็บผิดเวลาในคืนก่อนหน้านั่นเองที่สำคัญที่สุดนะลูกหลานการที่เราละเลยคำสั่งสอนของคนเฒ่าคนแก่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันจะค่อยๆสร้างนิสัยความประมาทให้เกิดขึ้นในใจเรา
เมื่อเราเริ่มประมาทกับเรื่องเล็บเราก็จะเริ่มประมาทกับเรื่องอื่นๆในชีวิตจนสุดท้ายความสวยที่ว่ามันก็เกิดจากน้ำมือของเราเองนั่นแหละแต่ก็นะชีวิตคนเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องของวันและเวลาเท่านั้นทรงพุ่มของเล็บสีสันของเล็บหรือแม้แต่รูปร่างของมันก็สามารถบ่งบอกอะไรบางอย่างที่น่าตื่นเต้นได้เหมือนกันลูกหลานอยากรู้ไหมว่ารูปทรงเล็บแบบไหนที่จะนำพาโชคลาภมาให้โดยไม่ต้องรอให้ถึงวันมงคลและเล็บแบบไหนเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังจะมีเคราะห์หนักเข้ามาถึงตัวขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดสิลูกยายจะสอนวิธีอ่านชะตาจากปลายนิ้วในตอนถัดไปมาลูกหลานกางมือออกมาให้ยายดูหน่อยสิเห็นไหมว่าเล็บของแต่ละคนเนี่ยรูปทรงไม่เหมือนกันเลยนะบางคนเล็บสั้นกุดบางคนเล็บเรียวยาวเหมือนใบพายในตำรานรลักษศาสตร์ที่ยายเคยเรียนมาจากปู่ครูท่านว่าเล็บคือกระจกเงาที่สะท้อนถึงธาตุในร่างกายและวาสนาที่ติดตัวมาแต่กำเนิดถ้าลูกหลานคนไหนมีเล็บรูปสี่เหลี่ยมหรือที่เขาเรียกกันว่าเล็บคนทำงานท่านว่าคนพวกนี้เป็นคนมีธาตุดินแข็งมีความอดทนสูงหนักเอาเบาสู้มักจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยลำแข้งของตัวเองแต่ข้อเสียคือเป็นคนหัวแข็งดื้อรั้นเหมือนหินถ้าลองได้ปักใจเชื่ออะไรแล้วใครจะมางัดก็ไม่ออกความซวยของคนเล็บเหลี่ยมมักจะมาจากการไม่ยอมฟังใครจนบางทีก็พลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปอย่างน่าเสียดายแต่ถ้าใครมีเล็บรูปไข่หรือเรียวยาวสวยงามเหมือนนิ้วพระพุทธรูปท่านว่านี่คือเล็บของผู้มีบุญวาสนาในทางศิลปวิทยาและมหาเสน่ห์เป็นคนธาตุน้ำใจเย็นมีวาทศิลป์ดีพูดจาอะไรคนก็เชื่อถือแต่ลูกหลานเอ๋ยคนเล็บสวยแบบนี้มักจะใจอ่อนง่ายเกินไปใครมาขอความช่วยเหลือก็ยอมเขาไปหมดจนบางครั้งความใจดีนี่แหละที่กลายเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงตัวเองยายเคยเห็นคนเล็บทรงนี้หลายคนต้องมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าเพราะถูกเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดหักหลังเพียงเพราะไม่กล้าปฏิเสธคำขอของคนอื่นแล้วที่สำคัญที่สุดที่ลูกหลานต้องสังเกตให้ดีนะคือสิ่งที่คนโบราณเรียกว่าดอกพิกุลหรือที่พวกเจ้าสมัยนี้เรียกกันว่าจุดขาวๆบนเล็บนั่นแหละลูกในทางวิทยาศาสตร์เขาอาจจะบอกว่าขาดสารอาหารอะไรก็ช่างเขาเถอะแต่ในทางความเชื่อโบราณดอกพิกุลคือแมสเซนเจอร์หรือผู้ส่งสารจากสวรรค์นะลูกถ้ามันขึ้นที่เล็บนิ้วโป้งยายยินดีด้วยเพราะนั่นคือสัญญาณว่ากำลังจะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูหยิบยื่นโอกาสสำคัญมาให้แต่ถ้ามันไปโผล่ที่นิ้วกลางแล้วก็เตรียมตัวไว้เลยลูกหลานเอ๋ยเพราะนั่นคือสัญญาณของการเดินทางที่เหนื่อยยากหรืออาจจะมีเรื่องให้ต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวยายเคยเห็นแม่ค้าในตลาดคนหนึ่งอยู่ดีๆก็มีดอกขาวๆขึ้นเต็มเล็บนิ้วนางแกมาถามยายด้วยความกังวลยายเลยบอกไปว่าไม่ต้องกลัวดอกนางหนูนิ้วนางคือเรื่องของความรักและชื่อเสียงดอกพิกุลขึ้นแบบนี้แสดงว่าจะมีคนมาชื่นชมหรืออาจจะได้คู่ครองที่ถูกใจปรากฏว่าไม่ถึงเดือนแกก็ได้แต่งงานกับเศรษฐีจากต่างเมืองจริงๆนี่แหละคือความมหัศจรรย์ของการอ่านสัญญาณจากเล็บแต่ลูกหลานต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะว่าดอกพิกุลเหล่านี้ถ้ามันขึ้นมาเป็นสีดำหรือสีคล้ำเมื่อไหร่นั่นคือลางร้ายที่บอกว่าเคราะห์กำลังจะมาถึงตัวให้รีบไปทำบุญสะเดาะเคราะห์โดยด่วนอย่าได้นิ่งนอนใจเด็ดขาดกุศโลบายที่ซ่อนอยู่ในการสังเกตเล็บนี้คือการสอนให้เราเป็นคนช่างสังเกตและใส่ใจในความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของร่างกายเพราะร่างกายคนเรามันฉลาดนะลูกเมื่อไหร่ที่ภายในเราผิดปกติหรือใจเราเริ่มสั่นคลอนพลังงานเหล่านั้นมันจะแสดงออกมาผ่านเส้นผมผิวหนังและเล็บการที่เราหมั่นดูลักษณะเล็บจึงเป็นการตรวจเช็คสภาพจิตใจและโชคลาภของเราอยู่เสมอถ้าเล็บเราดูเหลืองซีดหรือเปราะบางนั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าเราทำงานหนักเกินไปจนละเลยการดูแลตัวเองและเมื่อร่างกายอ่อนแอดวงชะตามันก็พลอยจะตกต่ำตามไปด้วยลูกหลานเอ๋ยการตัดเล็บจึงไม่ใช่แค่การกำจัดส่วนที่ยาวออกมาแต่มันคือการปรับแต่งฮวงจุ้ยของปลายนิ้วนะลูกการตัดให้ถูกทรงการรักษาความสะอาดให้ไม่มีเศษดินดำๆเข้าไปอุดตันมันคือการเปิดทางให้พลังงานไหลเวียนได้สะดวกยายมักจะสอนเสมอว่าปลายนิ้วสะอาดวาสนาจะเดินคล่องแต่ในขณะที่เรากำลังจะลงมือตัดเพื่อปรับดวงชะตานั้นมีสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าการตัดพิษทรงคือการตัดโดนเนื้อหรือการทำให้เลือดตกยางออกในขณะตัดเล็บลูกหลานรู้ไหมว่าเลือดเพียงหยดเดียวที่ปลายนิ้วมันสามารถเปลี่ยนจากวันมงคลให้กลายเป็นวันอับโชคไปได้ในพริบตาเพราะอะไรนะหรือขยับเข้ามาฟังยายใกล้ๆตอนต่อไปยายจะเล่าเรื่องความสำคัญของขวัญที่สถิตอยู่ปลายเล็บให้ฟังขวัญปลายนิ้วและสายใยแห่งโลหิตที่ห้ามขาดเอาละลูกหลานเมื่อครู่เราคุยกันเรื่องการอ่านลักษณะเล็บไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดกันบ้างนั่นคือตอนที่กรรไกรหรือมีดกำลังจะขบลงบนเนื้อเล็บของพวกเจ้านี่แหละโบราณท่านเตือนหนักเตือนหนาว่า
ห้ามให้เลือดออกยามตัดเล็บ เพราะปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าของคนเรานั้น คือจุดที่เป็นที่สถิตของขวัญหรือพลังงานชีวิตที่ละเอียดอ่อนที่สุดจุดหนึ่งในร่างกาย ถ้าเราพลาดตัดไปโดนเนื้อจนเลือดไหลซิบออกมาท่านว่านั่นคือการขวัญกระเจิงและเป็นลางบอกเหตุว่าจะมีการเสียทรัพย์หรือสูญเสียของรักในเร็ววัน ลูกหลานลองนึกดูนะในสมัยก่อนที่ไม่มีหยูกยาเหมือนทุกวันนี้การเป็นแผลที่ปลายนิ้วคือเรื่องใหญ่มากนะลูกเพราะเราต้องใช้มือทำงานตลอดเวลาทั้งทำนาทำกับข้าวหิ้วน้ำแผลเล็กๆแค่นั้นถ้าติดเชื้อขึ้นมาอาจถึงขั้นต้องตัดนิ้วทิ้งเลยทีเดียวกุศโลบายเรื่องนี้ท่านจึงเน้นเรื่องสติเป็นสำคัญการตัดเล็บด้วยความรีบร้อนหรือตัดในขณะที่ใจว้าวุ่นจนไปเข้าเนื้อมันสะท้อนว่าสติของลูกหลานในตอนนั้นมันหลุดลอยไปแล้วและเมื่อคนเราขาดสติเคราะห์กรรมมันก็วิ่งเข้าหาได้ง่ายเหมือนปลากระโดดเข้าหาเหยื่อยายมีเรื่องเล่าของไอ้หนุ่มคนหนึ่งชื่อทิดแพ้วทิดแพ้วมันเป็นคนใจร้อนทำอะไรพรวดพลาดวันหนึ่งมันจะรีบไปงานวัดแต่นึกขึ้นได้ว่าเล็บยาวดูไม่งามมันเลยรีบคว้ามีดมาเฉือนเล็บอย่างรวดเร็วปรากฏว่ามันรีบจัดจนมีดฉลับเข้าเนื้อที่นิ้วกลางเลือดพุ่งกระฉูดเลยลูกหลานเอ๋ยทิดแพ้วมันก็ไม่สนใจเอาผ้าขี้ริ้วพันไว้แล้ววิ่งไปงานวัดปรากฏว่าคืนนั้นมันไปเที่ยวงานวัดแท้ๆแต่มันกลับไปมีเรื่องชกต่อยกับคนอื่นเพียงเพราะเดินชนกันแถมยังทำเงินในกระเป๋าหล่นหายไปหมดเลยกลับมาบ้านแผลที่นิ้วก็อักเสบจนไข้ขึ้นนอนสมไปเกือบอาทิตย์นี่แหละลูกที่เขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเริ่มต้นจากการขาดสติเพียงนิดเดียวที่ปลายนิ้วมันลุกลามไปถึงเรื่องอารมณ์การสูญเสียทรัพย์และสุขภาพกายยายถึงได้บอกไงว่าเวลาจะตัดเล็บให้ทำใจให้สงบนั่งลงนิ่งๆในที่ที่แสงสว่างเพียงพอแล้วค่อยๆเล็มไปทีละนิดเหมือนเรากำลังเจรไนพลอยล้ำค่าถ้าลูกหลานรู้สึกว่าใจมันแกว่งหรือมือมันสั่นเพราะเหนื่อยล้ายายขอสั่งเลยว่าให้วางกรรไกรลงก่อนอย่าเพิ่งตัดในตอนนั้นเพราะการตัดเล็บในสภาพที่ร่างกายไม่พร้อมคือการกวักมือเรียกความซวยมาหาตัวชัดๆอีกอย่างหนึ่งที่คนโบราณเขาถือกันมากคือเศษเล็บที่ตัดออกมาแล้วห้ามทิ้งขว้างกระจัดกระจายเด็ดขาดนะลูกหลานท่านว่าเศษเล็บเนี่ยมันยังมีกลิ่นอายและพลังงานของเจ้าของติดอยู่ถ้าทิ้งไว้บนพื้นบ้านให้คนเดินเหยียบย่ำหรือทิ้งลงถังขยะรวมกับของสกปรกมันจะทำให้วาสนาของเจ้าของถูกเหยียบย่ำตามไปด้วยสมัยก่อนยายเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ท่านจะรวบรวมเศษเล็บทั้งหมดใส่ในผ้าขาวหรือใบตองแล้วนำไปฝังไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่หรือไม่ก็นำไปลอยน้ำเพื่อเป็นการคืนธาตุส่วนที่ตายแล้วกลับสู่ธรรมชาติอย่างสงบและมีเกียรติลูกหลานอาจจะคิดว่าโอ้ยยายแค่เศษเล็บจะวุ่นวายอะไรขนาดนั้นแต่เชื่อยายเถอะลูกความละเอียดอ่อนในการจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละที่จะหล่อหลอมให้เราเป็นคนมีความประณีตในการใช้ชีวิตเมื่อเราเคารพแม้แต่เศษเล็บของตัวเองเราก็จะเคารพสิ่งอื่นๆรอบตัวและความเคารพนี้แหละที่จะเป็นเกราะคุ้มครองเราจากสิ่งอัปมงคลทั้งปวงแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการดูแลตัวเองแล้วนะลูกหลานนอกจากเรื่องเล็บที่มือและเท้าแล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีความสำคัญไม่แพ้กันและมีความเชื่อเรื่องวันที่เข้มงวดไม่แพ้เรื่องเล็บเลยนั่นคือเรื่องของเส้นผมลูกหลานเคยได้ยินไหมว่าตัดผมวันพุธหัวกุดท้ายเน่าหรือการตัดผมในวันมงคลจะช่วยเสริมดวงชะตาให้รุ่งโรจน์ได้อย่างไรเรื่องนี้มันมีความเชื่อมโยงกับเล็บอย่างลึกซึ้งเพราะทั้งสองส่วนนี้คือธาตุไม้ในร่างกายเราอยากรู้ไหมว่าถ้าเราผสานศาสตร์การตัดเล็บเข้ากับทันตัดแต่งเส้นผมให้ถูกโฉลกชีวิตจะพุ่งทะยานไปไกลขนาดไหนเตรียมตัวให้พร้อมนะลูกตอนต่อไปยายจะพาไปเจาะลึกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเล็บกับเส้นผมที่ลูกหลานไม่เคยรู้มาก่อนศาสตราแห่งธาตุไม้ความเกี่ยวพันของเส้นผมและเล็บลูกหลานรู้ไหมว่าในตำราธาตุทั้ง4ของไทยเรานั้นทั้งเล็บและเส้นผมถูกจัดอยู่ในกลุ่มของธาตุไม้เหมือนกันนะลูกมันคือสิ่งที่งอกออกมาจากร่างกายแข็งแรงแต่ก็ยืดหยุ่น
และที่สำคัญคือมันงอกใหม่ได้ไม่รู้จบคนโบราณท่านเปรียบเล็บและเส้นผมเหมือนกับกิ่งก้านใบของต้นไม้ใหญ่ซึ่งก็คือร่างกายของเรานั่นแหละการที่เราจะตัดกิ่งหรือริดใบไม้ทิ้งมันต้องดูจังหวะว่าต้นไม้นั้นกำลังอยู่ในช่วงไหนถ้าเราไปริดใบตอนที่ต้นไม้กำลังผลัดใบหรือต้องการสารอาหารมาเลี้ยงยอดอ่อนต้นไม้ก็อาจจะเฉาตายได้ร่างกายคนเราก็เช่นกันลูกหลานเอ๋ยยายจำได้ว่าเมื่อก่อนเวลาจะมีการโกนจุกหรือการตัดผมไฟให้เด็กทารกผู้ใหญ่ท่านจะพิถีพิถันมากไม่ใช่แค่เลือกวันตัดผมนะแต่ท่านจะดูไปถึงวันที่ควรตัดเล็บในสัปดาห์นั้นด้วยท่านว่าเล็บกับผมมันคือกระแสเดียวกันถ้าวันนั้นห้ามตัดผมก็มักจะรวมไปถึงการห้ามตัดเล็บด้วยในบางตำราโดยเฉพาะความเชื่อที่ว่าตัดผมวันพุธหัวกุดท้ายเน่าที่ใหญ่เคยได้ยินมาตั้งแต่จำความได้หลายคนสงสัยว่าอ้าวเมื่อกี้ยายบอกว่าวันพุธตัดเล็บดีไม่ใช่หรอใช่ลูกวันพุธตัดเล็บน่ะดีเป็นมงคลแต่สำหรับเส้นผมนั้นถือเป็นข้อยกเว้นที่น่าประหลาดใจกุศโลบายเรื่องนี้มันลึกซึ้งนะลูกหลานการที่ท่านแยกความเชื่อเรื่องผมกับเล็บออกจากกันในบางวันเพราะท่านมองว่าหัวคือส่วนที่สูงที่สุดเป็นที่สถิตของเทวดาและขวัญที่สำคัญที่สุดส่วนมือและเท้าคือส่วนที่สัมผัสกับพื้นดินเป็นส่วนของการปฏิบัติงานพลังงานที่ไหลเวียนในสองส่วนนี้จึงมีทิศทางที่ต่างกันการตัดผมในวันพุธซึ่งเป็นวันแห่งสติปัญญาและการสื่อสารท่านกลัวว่าเราจะไปตัดเอาปัญญาที่กำลังพรั่งพรูออกไปแต่การตัดเล็บในวันพุธกลับเป็นการเปิดทางให้มือเราทำงานได้คล่องแคล่วขึ้นเพื่อรับโชคลาภยายเคยเห็นคนรุ่นใหม่ทำตัวประหลาดไปตัดผมวันพุธแล้วยังมานั่งตัดเล็บในคืนวันเสาร์อีกยายเห็นแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจยาวๆลูกเอ๋ยชีวิตเขามันถึงได้ขรุขระเหมือนถนนลูกรังยังไงล่ะเพราะเขาทำลายสมดุลของธาตุไม้ในร่างกายตัวเองจนหมดสิ้นพลังงานที่ควรจะนิ่งก็ไปทำให้มันไหวพลังงานที่ควรจะเคลื่อนไหวก็ไปทำให้มันติดขัดอยากให้ลูกหลานเข้าใจว่าร่างกายเรามันคือระบบที่เชื่อมโยงกันหมดเมื่อเราเริ่มใส่ใจเรื่องเล็บเราก็ต้องมองไปถึงเส้นผมและมองไปถึงการดูแลรักษาความสะอาดส่วนอื่นๆด้วยการที่คนโบราณท่านสอนเรื่องพวกนี้มันคือการฝึกให้เราเป็นคนละเอียดนะลูกหลานลองนึกดูสิคนที่จำได้ว่าวันไหนควรทำอะไรวันไหนควรเว้นอะไรเขาจะต้องเป็นคนที่มีสมาธิและมีวินัยขนาดไหนความสำเร็จในชีวิตมันไม่ได้มาจากดวงอย่างเดียวหรอกนะแต่มันมาจากนิสัยที่ละเอียดรอบคอบแบบนี้นี่แหละเมื่อเราละเอียดกับเรื่องเล็กๆอย่างเล็บและผมเราก็จะละเอียดกับงานที่ทำเราก็จะละเอียดกับการใช้เงินและนั่นแหละคือที่มาของความรวยและความสุขที่แท้จริงแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องธาตุไม้มันจบแค่นี้เพราะเล็บแต่ละนิ้วมันยังเชื่อมโยงกับอวัยวะภายในผ่านเส้นประสาทยิบย่อยที่พวกเราอาจจะมองไม่เห็นยายจะบอกให้นะว่าเวลาที่เรากดกรรไกรอย่างไปที่เล็บนิ้วโป้งมันส่งผลไปถึงตับถึงไตเราได้เลยนะลูกหลานความลับของการตัดเล็บเพื่อรักษาโรคหรือเพื่อส่งเสริมสุขภาพมันมีอยู่จริงและยายจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าถ้าลูกหลานอยากจะให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนหรืออยากจะเยียวยาอาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่เราควรจะเริ่มตัดเล็บจากนิ้วไหนก่อนและต้องมีเคล็ดลับอย่างไรเพื่อพลังงานมันไหลเวียนได้ดีที่สุดศาสตร์การเยียวยาจากปลายนิ้วและลำดับมงคลแห่งการตัดลูกหลานเอ๋ยมาฟังไกลใกล้ๆอีกนิดยายจะเผยเคล็ดลับที่สืบทอดกันมาในสายหมอยาโบราณเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องดวงแล้วนะแต่มันคือเรื่องของลมปราณและจุดสะท้อนในร่างกายเรานี่แหละเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราไม่สบายหรือเครียดจัดปลายนิ้วเราจะดูซีดเซียวหรือบางทีก็รู้สึกชาไปถึงปลายนิ้วนั่นเป็นเพราะพลังงานมันไหลไปไม่ถึงลูกหลานเอ๋ยคนโบราณท่านจึงใช้การตัดเล็บนี่แหละเป็นการระบายพิษออกจากร่างกายท่านสอนไว้ว่าถ้าวันไหนที่เรารู้สึกหม่นหมองเหมือนจะมีไข้หรือรู้สึกว่าโชคลาภมันตีบตันให้เราเลือกตัดเล็บในวันที่เป็นมงคลเช่นวันจันทร์หรือวันพุธตามที่ยายเคยบอกแต่ลำดับการตัดนั้นสำคัญยิ่งนักจงเริ่มตัดที่นิ้วนางก่อนเสมอลูกหลานอาจจะแปลกใจใช่ไหมว่าทำไมไม่เริ่มที่นิ้วโป้งยายจะบอกให้ว่านิ้วนางคือจุดที่เชื่อมโยงกับระบบธาตุไฟและความร้อนในร่างกาย
การเริ่มตัดที่นิ้วนางเปรียบเหมือนการเปิดวาล์วระบายความร้อนที่ค้างคาอยู่ออกไปเพื่อให้ธาตุอื่นๆในร่างกายมันปรับตัวได้ง่ายขึ้นหลังจากนิ้วนางแล้วให้ตามด้วยนิ้วก้อยเพื่อระบายความวิตกกังวลออกไปจากนั้นค่อยไปที่นิ้วชี้เพื่อเสริมอำนาจบารมีตามด้วยนิ้วโป้งเพื่อรับโชคลาภและตบท้ายด้วยนิ้วกลางซึ่งเป็นนิ้วที่ยาวที่สุดและเปรียบเหมือนเสาหลักของมือการตัดเล็บนิ้วกลางเป็นลำดับสุดท้ายคือการปิดผนึกพลังงานดีๆให้อยู่กับตัวเรายายเคยสอนเคล็ดลับนี้ให้กับหลานชายคนหนึ่งที่ชอบเป็นคนขี้โรค3 วันดี4 วันไข้ยายบอกให้เขาลองเปลี่ยนวิธีการตัดเล็บมาเป็นแบบนี้ดูลูกหลานเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นไม่นานผิวพรรณเขาก็ดูสดใสขึ้นอาการออดๆแอดๆก็ค่อยๆหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าการที่เราให้ความสำคัญกับลำดับขั้นตอนมันทำให้จิตใจเราจดจ่ออยู่กับปัจจุบันมีสมาธิอยู่กับปลายนิ้วแต่ละนิ้วพลังของสมาธินี่แหละลูกหลานที่จะไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมยายมักจะบอกเสมอว่ากายกับใจมันต้องไปด้วยกันถ้าเราตัดเล็บส่งไปใจลอยไปคิดเรื่องอื่นพลังงานมันก็กระจัดกระจายเคราะห์ร้ายมันก็แทรกเข้ามาได้แต่ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจและมีความรู้ในศาสตร์เหล่านี้ประกอบด้วยมันจะกลายเป็นการทำพิธีมงคลเล็กๆให้กับตัวเองในทุกสัปดาห์แล้วยังมีเรื่องของการทิ้งเย็บที่ยายอยากจะย้ำนักย้ำหนาโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีเคราะห์หรือรู้สึกว่าปีนี้มันชงเหลือเกินทำอะไรก็ไม่ดีท่านว่าให้รวบรวมเล็บที่ตัดตามลำดับมงคลนี้ใส่ในห่อใบตองพร้อมกับดอกไม้สีขาวเล็กๆสัก3 ดอกแล้วนำไปลอยในน้ำไหลยามเช้าตรู่ของวันพุธพร้อมกับอธิษฐานว่าขอให้สิ่งไม่ดีความทุกโศกและโรคภัยจงไหลไปกับสายน้ำอย่าได้กลับคืนมาหาตัวข้าพเจ้าอีกเลยนี่คือการลอยเคราะห์ที่ทำได้ง่ายที่สุดและเห็นผลจริงทางจิตใจลูกเอ๋ยลูกหลานลองคิดดูนะความสวยที่สะสมมาทั้งปีบางทีมันก็แค่ต้องการทางออกและปลายนิ้วเรานี่แหละคือประตูที่เปิดกว้างที่สุดการรู้ศาสตร์แห่งการเยียวยานี้จะช่วยให้ลูกหลานเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ไม่ยากเลยแต่อย่าเพิ่งวางใจไปนะลูกเพราะในขณะที่เราพยายามจะสร้างมงคลให้ตัวเองอยู่นั้นมีเรื่องหนึ่งที่อันตรายมากๆและคนสมัยนี้มักจะทำกันบ่อยจนเป็นนิสัยนั่นคือการให้คนอื่นตัดเล็บให้หรือการไปทำเล็บในที่สาธารณะโดยไม่ดูฤกษ์ดูยามและไม่ดูคนตัดเรื่องนี้มีความลับที่น่าสะพรึงซ่อนอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไมมือของคนอื่นถึงสามารถขโมยวาสนาจากเราไปได้เพียงแค่การกดกรรไกรตัดเล็บครั้งเดียวขยับเข้ามาฟังไกลใกล้ๆตอนต่อไปยายจะเล่าเรื่องการช่วงชิงดวงชะตาผ่านปลายนิ้วให้ฟังเมื่อวาสนาถูกขโมยผ่านคมกรรไกรของคนแปลกหน้าลูกหลานเอ๋ยในยุคปัจจุบันที่ร้านเสริมสวยมีอยู่ทุกมุมถนนการเดินเข้าไปให้ช่างตัดเล็บให้กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วใช่ไหมล่ะแต่สำหรับคนโบราณอย่างยายท่านถือสาเรื่องนี้มากนะลูกท่านมักจะบอกเสมอว่าอย่าได้ส่งมือให้คนแปลกหน้าตัดเล็บให้โดยไม่จำเป็นเพราะปลายนิ้วมือของเราคือจุดระบายพลังงานและเป็นจุดที่รวบรวมขวัญของเจ้าของเอาไว้การให้คนอื่นมาจับต้องหรือใช้ของมีคมตัดทอนร่างกายเรามันคือการยินยอมให้เขาเข้าถึงแก่นพลังงานของเราโดยตรงลูกหลานลองนึกดูสิคนที่เขามาตัดเล็บให้เราน่ะเราไม่รู้เลยว่าเขามีพลังงานแบบไหนจิตใจเขากำลังขุ่นมัวหรือเปล่าหรือเขามีอาถรรพ์อะไรติดตัวมาไหมในทางไสยศาสตร์โบราณนะลูกการจะทำคุณไสยใส่ใครสักคนสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือเส้นผมหรือไม่ก็เล็บนี่แหละเพราะมันคือส่วนที่มีกระแสจิตของเราฝังอยู่เข้มข้นที่สุดถ้าเราไปเจอกับช่างที่มีจิตไม่บริสุทธิ์หรือมีวิชาอาคมสายมืดเขาอาจจะใช้โอกาสที่เขากำลังสัมผัสปลายนิ้วเรานั้นทำการถ่ายโอนความสวยของเขามาให้เราหรือขโมยวาสนาของเราไปให้ตัวเองได้เพียงแค่การสบตาและร่ายมนต์เบาๆในใจยายเคยได้ยินเรื่องเล่าจากหมู่บ้านทางเหนือมีเศรษฐินีคนหนึ่งเป็นคนรักสวยรักงามมากเธอชอบไปให้ช่างทำเล็บในเมืองจัดการให้ทุกสัปดาห์ต่อมามีช่างคนใหม่ย้ายเข้ามาฝีมือดีมากแต่คนในพื้นที่สังเกตว่าช่างคนนี้มีแววตาที่ดูดุร้ายและลึกลับหลังจากเศรษฐินีคนนั้นไปทำเล็บกับช่างคนนี้ได้ไม่กี่ครั้งจากที่เคยเป็นคนเจรจาค้าขายคล่องแคล่วกลับกลายเป็นคนหลงลืมตัดสินใจอะไรก็ผิดพลาดไปหมดจนสมบัติพัสถานเริ่มร่อยหรอในขณะที่ช่างทำเล็บคนนั้นกลับมีฐานะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตามีบ้านหลังใหญ่มีทองหยองใส่เต็มตัวทั้งที่ก็แค่ช่างทำเล็บคนเดิมคนโบราณเขาเรียกเหตุการณ์แบบนี้ว่าการเปลี่ยนทางน้ำหรือการเปลี่ยนทางเดินของโชคลาภผ่านจุดรับพลังที่ปลายนิ้ว
เมื่อคนอื่นมาตัดเล็บให้เราเขาสามารถกำหนดจังหวะของลมหายใจและพลังงานเราได้ถ้าเขาตัดด้วยความริษยาพลังงานลบนั้นจะซึมซับเข้าสู่ร่างกายเราผ่านบาดแผลเล็กๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นยายจึงมักจะสอนลูกหลานเสมอว่าถ้าเป็นไปได้จงตัดเล็บด้วยตัวเองหรือให้คนในครอบครัวที่รักและหวังดีต่อกันจริงๆเป็นคนทำให้อย่างลูกหลานตัดให้ยายหรือยายตัดให้ลูกหลานแบบนี้พลังงานความรักมันจะช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่กันและกันแล้วยังมีเรื่องของอุปกรณ์อีกนะลูกหลานกรรไกรตัดเล็บหรือมีดที่ใช้ร่วมกับคนอื่นมันคือแหล่งสะสมของเคราะห์จากคนนับร้อยนับพันที่เคยใช้มาความซวยมันติดมากับคมมีดได้นะลูกเหมือนกับโรคติดต่อที่มองไม่เห็นนั่นแหละถ้าเราไปใช้กรรไกรที่เพิ่งตัดเล็บคนดวงตกมาแล้วมาตัดเล็บเราต่อเคราะห์ร้ายเหล่านั้นมันก็อาจจะกระเด็นมาโดนเราได้ยายถึงได้บอกไงว่าสติและความระมัดระวังในเรื่องเล็กๆแบบนี้แหละที่จะช่วยให้เราพ้นภัยแต่ลูกหลานอย่าเพิ่งตระหนกไปนะเรื่องร้ายมันมีทางแก้เสมอถ้าเราจำเป็นต้องไปให้คนอื่นทำเล็บให้จริงๆมันก็มีเคล็ดลับในการป้องกันตัวอยู่แต่อย่างไรก็ตามอยากให้พวกเรามองลึกลงไปถึงประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนโบราณด้วยลูกหลานรู้ไหมว่าเหล่านักรบในสมัยก่อนเขามีความเชื่อเรื่องเล็บที่รุนแรงกว่าคนทั่วไปหลายเท่าเพราะสำหรับพวกเขาเล็บคือศาสตราชนิดหนึ่งที่ติดตัวมาแต่เกิดและการดูแลเล็บก่อนออกศึกคือความเป็นความตายของแผ่นดินเลยทีเดียวเตรียมตัวฟังเรื่องเล่าของเหล่านักรบและการดูแลเล็บเพื่อชัยชนะในตอนถัดไปนะลูกยายจะพากลับไปในยุคที่ปลายเล็บคืออาวุธลับที่ศัตรูคาดไม่ถึงเล็บนักรบศาสตราอาคมและการป้องกันที่มองไม่เห็นเมื่อตะวันชิงพลบในสมัยก่อนโน้นบรรยากาศในค่ายทหารจะเต็มไปด้วยความขลังนะลูกหลานก่อนที่เหล่านักรบจะออกไปเผชิญหน้ากับศัตรูพวกเขาไม่ได้แค่รับดาบหรือเช็คเกราะเท่านั้นแต่เขายังต้องมีการชำระขวัญและส่วนสำคัญที่สุดคือการจัดการกับเล็บมือเล็บเท้าลูกหลานอาจจะสงสัยว่านักรบจะมานั่งห่วงเรื่องเล็บสวยไม่สวยทำไมกันยายจะบอกให้ว่าในสนามรบที่ต้องใช้ดาบใช้หอกหรือแม้แต่การต่อสู้ด้วยมือเปล่าเล็บคือสิ่งที่จะช่วยให้การหยิบจับอาวุธมั่นคงที่สุดในตำราพิชัยสงครามบางเล่มนะลูกเขาพูดถึงการแต่งเล็บให้มีลักษณะเป็นเขี้ยวเสือคือไม่ตัดจนสั้นกุดแต่เหลือปลายนิดๆเพื่อให้สามารถจิกและยึดเกาะได้ดีและที่สำคัญที่สุดคือนักรบจะมีการลงอาคมที่ปลายเล็บด้วยนะลูกเขาเชื่อกันว่าถ้าลงเลขยันต์หรือแช่เล็บในน้ำว่านที่มีฤทธิ์ทางคงกระพันชาตรีปลายเล็บเหล่านั้นจะกลายเป็นศาสตราที่สามารถทำร้ายศัตรูที่มีวิชาอาคมได้การตัดเล็บของนักรบจึงไม่ใช่เรื่องสุ่ม4สุ่ม5แต่ต้องทำในวันธงชัยหรือวันอธิบดีเท่านั้นเพื่อให้พลังแห่งชัยชนะสถิตอยู่ที่ปลายนิ้วยายเคยฟังปู่ทวดเล่าว่ามีขุนศึกท่านหนึ่งผิวพรรณท่านลงอาคมไว้จนดาบปืนทำอะไรไม่ได้แต่จุดอ่อนเดียวของท่านคือเล็บเพราะเล็บเป็นส่วนที่ตายแล้วและงอกออกมาใหม่ตลอดเวลาทำให้มนต์ขลังซึมซับดีไม่เต็มที่เหมือนผิวหนังท่านจึงต้องมีพิธีกรรมพิเศษในการตัดเล็บทุกครั้งท่านจะไม่ตัดเล็บในวันเสาร์เด็ดขาดเพราะเชื่อว่าจะทำให้ตบะบารมีเสื่อมและจะตัดเล็บในวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันครูเพื่อเสริมสติปัญญาในการวางกลศึกนี่คือความละเอียดอ่อนของคนสมัยก่อนที่มองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายกับดวงดาวอย่างลึกซึ้งกุศโลบายเรื่องนี้มันสอนเราว่าแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนไร้ค่าอย่างเศษเล็บถ้าเรารู้วิธีการดูแลและเสริมพลังให้มันก็สามารถกลายเป็นอาวุธที่ป้องกันตัวเราได้ในชีวิตจริงของลูกหลานตอนนี้อาจจะไม่ได้ไปออกรบที่ไหนแต่การมีเล็บที่แข็งแรงและมีสิริมงคลมันก็เปรียบเสมือนการที่เรามีเกราะป้องกันทางพลังงานที่ดีเวลาเราไปจับมือใครหรือไปเจรจาธุรกิจความมั่นใจที่ส่งผ่านปลายนิ้วที่ดูแลมาอย่างดีตามตำรามันจะช่วยให้เราดูมีสง่าราศีและน่าเกรงขามเหมือนขุนศึกในสมัยก่อนนั่นแหละลูกหลานเอ๋ยความสวยที่คนเขาว่ากันว่าตัดเล็บผิดวันสวยทั้งปีจริงๆแล้วมันคือการเตือนให้เราอย่าละเลยรายละเอียดของชีวิตนักรบที่ตายเพราะดาบหลุดมือเพียงเพราะเล็บฉีกหรือเล็บยาวเกินไปจนเกี่ยวสายธนูมีให้เห็นมานักต่อนักแล้วเรื่องเล็กๆที่เรามองข้ามมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของความพินาศที่ยิ่งใหญ่เสมอยายถึงอยากให้พวกเราค่อยๆทำค่อยๆคิดอย่ารีบร้อนเหมือนคนสมัยนี้ที่อะไรก็ต้องเร็วไปหมดจนสุดท้ายก็พลาดสิ่งสำคัญไปแต่พูดถึงเรื่องความแข็งแรงของเล็บแล้วนะลูกหลานบางคนทำตามวันเวลาที่ยายบอกทุกอย่างแต่เล็บก็ยังหักง่ายยังเปราะบางหรือดูซีดเซียวไม่มีชีวิตชีวานั่นอาจจะเป็นเพราะธาตุภายในของเรามันขาดการบำรุงที่ถูกต้องนะลูกการดูแลเล็บจากภายนอกด้วยวันเวลามงคลมันคือครึ่งเดียวแต่อีกครึ่งหนึ่งคือการบำรุงจากภายในด้วยน้ำและอาหารที่บริสุทธิ์ยายมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับน้ำทิพย์ที่จะช่วยชุบชีวิตเล็บและดวงชะตาให้กลับมาเปล่งประกายได้อีกครั้งอยากรู้ไหมว่าน้ำที่พวกเราดื่มกันอยู่ทุกวันเนี่ยถ้ามันผ่านกระบวนการที่ถูกต้องมันจะกลายเป็นยาขนานเอกที่ช่วยแก้เคล็ดคนดวงสวยได้ยังไง
ขยับเข้ามาฝั่งยายใกล้ๆตอนต่อไปยายจะเล่าเรื่องความลับของสายน้ำให้ฟังมนตราแห่งวารี และการชำระล้างสิ่งอัปมงคลออกจากปลายนิ้ว ลูกหลานเอ๋ยเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราไปวัดหรือไปหาครูบาอาจารย์เพื่อรดน้ำมนต์สิ่งแรกที่ท่านจะทำคือการประพรมน้ำลงบนศีรษะและมือของเราน้ำคือธาตุที่ทำหน้าที่ชำระล้างและนำพาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวในทางกลับกันเล็บที่เปราะบางหักง่ายหรือดูหมองคล้ำนั้นในทางโบราณท่านไม่ได้มองว่าขาดสารอาหารอย่างเดียวหรอกนะแต่มันคือสัญญาณของธาตุน้ำในกายพิการหรือพลังงานไหลเวียนไม่สะดวกเมื่อน้ำในกายขุ่นมัวโชคลาภที่ควรจะใสสะอาดก็กลายเป็นโคลนตมไปหมดยายจำได้ว่าเมื่อก่อนเวลาใครที่เผลอไปตัดเล็บในวันต้องห้ามเช่นวันเสาร์หรือวันพฤหัสบดีแล้วรู้สึกใจคอไม่ดีหรือเกิดเรื่องร้ายแรงตามมาทันตาเห็นคุณทวดของยายท่านจะสอนเคล็ดลับการล้างอาถรรพ์ด้วยพลังของน้ำท่านจะให้นำน้ำสะอาดมาใส่ในขันสำริดแล้วนำเอาดอกมะลิดอกรักและใบส้มปล่อยมาแช่ไว้จากนั้นให้เราจุ่มนิ้วมือทั้ง10ลงไปในน้ำนั้นพร้อมตักทำจิตใจให้สงบนึกถึงภาพความซวยที่ติดอยู่ที่ปลายเล็บให้มันไหลหลุดไปกับสายน้ำนั้นเสียเหตุที่ต้องใช้ใบส้มปล่อยเพราะคนโบราณเชื่อว่าส้มปล่อยมีฤทธิ์ในการปลดปล่อยสิ่งที่ติดค้างอยู่ให้หลุดลอยไปการที่เราให้ความสำคัญกับการล้างมือและเล็บด้วยน้ำที่มีสิริมงคลเป็นการกู้คืนขวัญที่เสียไปจากการตัดผิดเวลาให้กลับคืนมาสู่ร่างและลูกหลานรู้ไหมว่าน้ำที่บริสุทธิ์นั้นมีผลต่อความแข็งแรงของเล็บโดยตรงเล็บที่ชุ่มชื้นและมีความยืดหยุ่นคือเล็บที่มีชีวิตชีวาเปรียบเหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำฝนอย่างเพียงพอยายมักจะสอนเสมอว่าถ้าอยากให้ชีวิตราบรื่นให้หมั่นดื่มน้ำที่ใสสะอาดและหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอเพราะมือที่สะอาดคือมือที่พร้อมจะหยิบจับโชคลาภแต่ก็นั่นแหละลูกหลานในสมัยก่อนเรามีน้ำฝนที่ตกลงมาจากฟ้าซึ่งสะอาดบริสุทธิ์หรือน้ำในบ่อขุดที่ใสแจ๋วแต่สมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะลูกหลานน้ำที่พวกเจ้าใช้กันอยู่ทุกวันนี้บางทีมันก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นเจือปนมาเยอะแยะทั้งกลิ่นทั้งฝุ่นผงที่เล็ดลอดมาตามท่อยายเห็นแล้วก็นึกเป็นห่วงเพราะถ้าเราเอาน้ำไม่สะอาดมาล้างมือหรือดื่มกินแทนที่มันจะช่วยชะล้างความซวยมันกลับจะไปเพิ่มมลทินให้กับร่างกายเราเสียมากกว่าเล็บที่ควรจะใสก็กลับกลายเป็นขุ่นมัวเพราะธาตุน้ำภายในได้รับแต่ของที่ไม่บริสุทธิ์ยายเคยรู้จักบ้านหลังหนึ่งเขาเป็นครอบครัวที่ทำมาหากินลำบากมากสมาชิกในบ้านเล็บเหลืองซีดกันทุกคนยายไปดูที่บ้านเขาจึงเห็นว่าน้ำที่เขาใช้ดื่มกินมันขุ่นข้นและมีกลิ่นดินรุนแรงยายเลยบอกเขาไปว่าลูกเอ๋ยน้ำคือชีวิตถ้าชีวิตได้รับแต่น้ำที่สกปรกใจมันก็ขุ่นดวงมันก็หมองหลังจากเขาเริ่มหาทางจัดการให้น้ำในบ้านสะอาดขึ้นไม่น่าเชื่อนะลูกหลานสุขภาพเล็บของคนในบ้านดีขึ้นผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นและที่สำคัญคือเขาเริ่มมีสติในการทำมาหากินจนฐานะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่าความเป็นสิริมงคลนั้นมันเริ่มมาจากความสะอาดทั้งกายและใจและน้ำคือสื่อกลางที่สำคัญที่สุดอยากให้พวกเราลองคิดดูนะว่าถ้าทุกเช้าที่ลูกหลานตื่นมาได้สัมผัสและดื่มกินน้ำที่บริสุทธิ์จริงๆพลังงานในตัวจะตื่นตัวขนาดไหนการแก้เคล็ดตัดเล็บผิดวันอาจจะเริ่มง่ายๆแค่การเปลี่ยนน้ำในกายเราให้ใสสะอาดที่สุดเพื่อให้พลังงานลบเหล่านั้นถูกชะล้างออกไปทุกวันๆจนไม่เหลือที่ว่างให้ความซวยมาเกาะกลุ่มแต่ยังว่าแหละลูกหลานในยุคที่อากาศเต็มไปด้วยควันและแหล่งน้ำมีแต่สิ่งแปลกปลอมการจะหาน้ำที่สะอาดเหมือนน้ำค้างยอดหญ้าในสมัยยายมันยากเหลือเกินแต่ก็นะโลกสมัยนี้เขาก็มีวิธีจัดการให้เราได้รับน้ำที่ดีที่สุดได้เหมือนกันเพียงแค่เราต้องรู้จักเลือกใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้ถูกทางการฟื้นฟูราศีด้วยน้ำทิพย์สมัยใหม่และการคืนสมดุลสู่ชีวิตต่อจากที่ยายเล่าไปนะลูกหลานการที่เราจะรักษาความสวยงามและสิริมงคลของเล็บไว้ได้นั้นน้ำสะอาดคือปัจจัยสำคัญอันดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ลูกหลานสังเกตไหมว่าน้ำประปาที่ส่งมาตามท่อบางครั้งมันก็มีกลิ่นสารเคมีรุนแรงหรือบางทีก็มีตะกอนสีแดงๆติดมาด้วยน้ำแบบนี้แหละลูกที่มันไปทำลายหน้าเล็บเราทำให้เล็บแห้งกร้านและดูไม่มีราศียายบอกเลยว่าการจะเสริมดวงด้วยการเลือกวันตัดเล็บนั้นมันจะไม่ได้ผลเต็มที่หรอกถ้าเรายังปล่อยให้ร่างกายต้องสัมผัสกับน้ำที่มีสิ่งสกปรกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันในยุคของยายเราอาจจะใช้การแกว่งสารส้มหรือการพักน้ำให้ตกตะกอนแต่ลูกหลานสมัยนี้โชคดีนะที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยยายเห็นลูกหลานหลายคนบ่นเรื่องดวงไม่ดี
รื่องสุขภาพไม่แข็งแรงใหญ่มักจะแนะนำเสมอว่าลองหันมาใส่ใจเรื่องคุณภาพน้ำในบ้านดูสิการมีเครื่องกรองน้ำดีๆสักเครื่องติดบ้านไว้มันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยเลยนะลูกแต่มันคือการลงทุนเพื่อห่วงจุ้ยภายในของร่างกายเราเลยทีเดียวเพราะเมื่อน้ำที่ผ่านกระบวนการกรองมาอย่างละเอียดจนสะอาดใสไม่มีสิ่งเจือปนน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำที่มีพลังงานบริสุทธิ์เมื่อลูกหลานใช้เครื่องกรองน้ำเพื่อดื่มกินเป็นประจำน้ำที่สะอาดจะเข้าไปช่วยดีท็อกซ์หรือล้างพิษออกจากกระแสเลือดที่ใสสะอาดจะไหลเวียนไปเลี้ยงปลายนิ้วทำให้เล็บของลูกหลานดูมีอมชมพูสว่างไสวซึ่งในทางโหราศาสตร์คือลักษณะของคนที่มีวาสนาดีและเมื่อเล็บมีสุขภาพดีแข็งแรงไม่ฉีกขาดง่ายมันก็เป็นการปิดช่องว่างไม่ให้ความซวยหรือพลังงานลบแทรกเข้ามาได้โดยง่ายนอกจากใช้ดื่มแล้วการเอาน้ำที่ผ่านเครื่องกรองน้ำมาล้างมือล้างหน้ายังช่วยให้ผิวพรรณไม่ระคายเคืองรักษาออร่าหรือสง่าราศีของคนเราให้ผุดผ่องอยู่เสมอยายเคยเห็นหลานสาวคนหนึ่งมีปัญหาเล็บเปราะและผิวแพ้ง่ายมากไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หายยายเลยบอกให้เธอลองติดตั้งระบบกรองน้ำที่กรองได้ทั้งตะกอนกลิ่นและสารตกค้างต่างๆปรากฏว่าผ่านไปแค่เดือนเดียวเล็บที่เคยหักง่ายกลับแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและที่สำคัญเธอบอกว่ารู้สึกใจเย็นลงมีสมาธิมากขึ้นนั่นแหละลูกคือผลจากน้ำสะอาดที่เข้าไปปรับสมดุลธาตุในกายเมื่อธาตุสมดุลใจก็สงบเมื่อใจสงบสติก็เกิดและเมื่อมีสติเราก็จะเลิกทำอะไรที่มันขัดต่อโชคชะตาอย่างการไปรีบร้อนตัดเล็บในวันต้องห้ามอีกต่อไปดังนั้นนะลูกหลานเอ๋ยการที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรดวงสวยทั้งปีเพราะเรื่องเล็กๆอย่างการตัดเล็บเราต้องมองให้ครบวงจรทั้งเรื่องของวันเวลาที่เป็นมงคลวิธีการตัดที่ถูกต้องและการบำรุงรักษาจากภายในด้วยน้ำที่บริสุทธิ์หากเราดูแลร่างกายเราให้เป็นเหมือนวิหารที่สะอาดและสว่างไสวสิ่งอัปมงคลที่ไหนก็อยากจะมาเกาะกลุ่มอยากให้พวกเราเห็นความสำคัญของการเลือกสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายเหมือนที่ยายให้ความสำคัญกับน้ำสะอาดนี่แหละลูกแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องนี้มันจบลงเพียงแค่นี้นะเพราะความเชื่อเรื่องการตัดเล็บและความสวยนั้นมันไม่ได้มีแค่ในบ้านเราหรอกนะลูกหลานยายเคยเดินทางไปพบปะกับผู้เฒ่าผู้แก่ในดินแดนอื่นพวกเขาก็มีความเชื่อที่คล้ายคลึงแต่ก็มีรายละเอียดที่น่าทึ่งแตกต่างออกไปความสวยจากการตัดเล็บพิษวันมันเป็นเรื่องระดับสากลที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของมนุษย์มานานแสนนานอยากรู้ไหมว่าคนในอารยธรรมอื่นเขากลัวเรื่องนี้ขนาดไหนและเขามีวิธีป้องกันความสวยที่แปลกประหลาดกว่าเราอย่างไรขยับเข้ามาฟังไก่ใกล้ๆตอนต่อไปยายจะพาพวกเราเดินทางข้ามพรมแดนไปดูความลับของเล็บในระดับโลกกันรอยเชื่อมโยงแห่งสากลโลกและการปกป้องวาสนาในยุคใหม่ลูกหลานเอ๋ยอย่าคิดว่าจะมีแต่คนไทยอย่างเราเท่านั้นนะที่ถือเรื่องการตัดเล็บยายเคยได้รับฟังมาจากเพื่อนที่เคยไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเขาเล่าว่าทางแถบประเทศญี่ปุ่นเขาก็มีคำสอนที่คล้ายกับเรามากเลยนะลูกเขาห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนอย่างเด็ดขาดเหมือนกันเพราะเขามีความเชื่อโบราณที่ว่าถ้าตัดเล็บตอนกลางคืนจะไม่ได้อยู่ดูใจพ่อแม่ยามสิ้นลมฟังดูน่ากลัวใช่ไหมลูกแต่กุศโลบายเขาก็ท้ายเราคือความมืดจะพรางตาทำให้เกิดอุบัติเหตุจนถึงแก่ชีวิตได้ในสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้แม้แต่ในยุโรปบางประเทศเขายังมีความเชื่อว่าถ้าตัดเล็บในวันอาทิตย์ปีศาจจะมาพรากเอาโชคลาภไปตลอดทั้งสัปดาห์เห็นไหมลูกไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนมนุษย์เราล้วนสังเกตเห็นจังหวะของธรรมชาติที่สัมพันธ์กับร่างกายเราทั้งนั้นความซวยจากการตัดเล็บผิดวันมันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคลางที่มองไม่เห็นอย่างเดียวหรอกนะลูกแต่มันคือเรื่องของการจัดระเบียบชีวิตคนที่ใส่ใจว่าวันนี้วันอะไรควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรคือคนที่มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลาและคนที่มีสตินี่แหละลูกที่จะพ้นจากเคราะห์ร้ายได้ทุกรูปแบบแต่ในโลกสมัยนี้ที่ทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดบางทีลูกหลานอาจจะเผลอเรอหรือบางครั้งสภาพร่างกายเรามันฟ้องออกมาผ่านเล็บว่าเรากำลังจะแย่เล็บที่เปราะหักง่ายหรือครุขระมันคือสัญญาณเตือนภัยที่สวรรค์ส่งมาบอกเราว่าดูแลตัวเองได้แล้วนะลูกยายเห็นลูกหลานหลายคนบ่นว่าช่วงนี้ทำไมหยิบจับอะไรก็พลาดเล็บฉีกบ่อยจนเจ็บไปหมดพอเล็บเจ็บใจมันก็คลานหงุดหงิดพอหงุดหงิดก็ไปพานใส่คนรอบข้างงานการก็เสียเงินทองก็รั่วไหลนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความสวยทั้งปีที่ยายว่าไว้
ยายอยากจะบอกเคล็ดลับการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างหนึ่งนะลูกนอกจากจะเลือกวันตัดที่เป็นมงคลตามที่ยายสอนมาทั้งหมดแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ก็สำคัญที่สุดยายอยากแนะนำให้ลูกหลานหาชุดอุปกรณ์ตัดแต่งเล็บสแตนเลสแท้เกรดดีที่มีความคมกริบและถูกสุขลักษณะมาไว้ประจำตัวนะลูกเพราะการใช้ของดีมีคุณภาพมันจะช่วยให้เราตัดเล็บได้เรียบเนียนไม่เกิดรอยฉีกขาดที่เป็นช่องทางให้เชื้อโรคหรือพลังงานลบแทรกเข้ามาได้เจ้าชุดอุปกรณ์ตัดแต่งเล็บคุณภาพนี้เนี่ยนะลูกมันเปรียบเสมือนศาสตรามงคลประจำปลายนิ้วเลยทีเดียวเมื่อมันมีความคมที่พอเหมาะเราจะตัดเล็บได้ขาดในครั้งเดียวไม่ต้องออกแรงบีบจนมือสั่นซึ่งความสั่นสะท้อนนี่แหละที่ทำให้ขวัญเราแกว่งการมีอุปกรณ์ที่จับถนัดมือมีตะไบที่ละเอียดจะช่วยให้เราแต่งเล็บให้มีรูปทรงมงคลได้ง่ายขึ้นยิ่งถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มีการจัดเก็บอย่างมิดชิดในกล่องที่สะอาดมันยังช่วยป้องกันไม่ให้เราไปหยิบใช้ร่วมกับคนอื่นซึ่งยายเคยบอกแล้วว่ามันเป็นการป้องกันการถ่ายโอนเคราะห์ร้ายจากคนอื่นมาสู่เราได้ดีที่สุดเลยและลูกหลานเอ๋ยเมื่ออุปกรณ์เราดีการตัดเล็บในวันมงคลก็จะยิ่งเสริมบารมีให้เราทวีคูณขึ้นไปอีกก่อนที่ยายจะเล่าถึงบทสรุปสุดท้ายในตอนหน้ายายอยากจะบอกลูกหลานทุกคนที่นั่งฟังยายอยู่ตรงนี้ว่าเรื่องราวที่ยายเล่ามาทั้งหมดนี้ยายตั้งใจอยากให้เป็นวิทยาทานเพื่อให้พวกเราได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทหากลูกหลานเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้มีประโยชน์และอยากจะร่วมสร้างบุญสัมพันธ์กับยายต่อไปยายฝากลูกหลานช่วยกันคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองหรือกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปให้กัลยาณมิตรคนอื่นๆได้ฟังด้วยนะลูกการแชร์เรื่องราวดีๆที่เป็นกุศโลบายสอนใจแบบนี้ถือเป็นการให้ธรรมะเป็นทานอย่างหนึ่งซึ่งจะช่วยเสริมดวงชะตาของลูกหลานให้สว่างไสวมีแต่คนรักคนเมตตาเหมือนกับการที่เราตัดเล็บในวันจันทร์เพื่อมหาเสน่ห์นั่นแหละลูกทว่าเมื่อเราเตรียมตัวมาดีขนาดนี้แล้วทั้งรู้ความลับของวันรู้จักลักษณะเล็บที่เป็นมงคลและมีอุปกรณ์ที่ดีพร้อมในการดูแลตัวเองแล้วสิ่งสุดท้ายที่จะตัดสินว่าเราจะรวยหรือร่วงในปีนี้คือการมองภาพรวมของชีวิตผ่านมุมมองของคนอายุ80อย่างยายอยากรู้ไหมว่าความหมายที่แท้จริงของการห้ามตัดเล็บผิดวันคืออะไรกันแน่และอะไรคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเล็บที่จะทำให้เราโชคดีไปตลอดกาลขยับเข้ามาฟังยายใกล้ๆเป็นครั้งสุดท้ายนะลูกตอนต่อไปจะเป็นบทสรุปที่กลั่นมาจากหัวใจของยายมะลิเพื่อมอบเป็นมรดกทางปัญญาให้ลูกหลานได้ใช้คุ้มครองตัวเองไปชั่วชีวิตมาเถอะลูกหลานขยับเข้ามาให้ชิดกว่าเดิมแสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วนะเรื่องราวตัดเล็บผิดวันสวยทั้งปีที่ยายเล่ามาทั้งหมด18ตอนนี้ยายหวังเหลือเกินว่ามันจะเข้าไปสถิตอยู่ในใจของพวกเราทุกคนนะลูกนะยายอยากจะสรุปให้ฟังเป็นครั้งสุดท้ายว่าความเชื่อโบราณเหล่านี้จริงๆแล้วมันคือศาสตร์แห่งการอยู่ร่วมกับจังหวัดของจักรวาลคนโบราณท่านไม่ได้อยากให้เรางมงายจนไม่กล้าทำอะไรเลยนะลูกแต่ท่านอยากให้เราหยุดคิดและพิจารณาก่อนจะลงมือทำอะไรก็ตามแม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างการตัดเล็บลูกหลานจำได้ไหมวันอาทิตย์ให้ลาภวันจันทร์ให้เสน่ห์วันพุธให้ความเจริญแต่อังคารพฤหัสบดีศุกร์และเสาร์ท่านให้เว้นไว้ด้วยเหตุผลที่ต่างกันไปความซวยที่แท้จริงไม่ใช่คำสาปจากเทวดาหรอกลูกแต่มันคือความประมาทที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำอะไรผิดที่ผิดทางผิดเวลาเมื่อเราไม่เคารพการเวลาก็จะไม่เคารพเราเมื่อเราไม่ใส่ใจร่างกายก็จะไม่คุ้มครองเราการตัดเล็บผิดวันจึงเป็นเพียงสัญญาณเริ่มต้นที่บอกว่าตอนนี้เจ้ากำลังขาดสติและหลุดออกจากระเบียบของธรรมชาติแล้วนะอยากให้ลูกหลานมองมือของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายในวันนี้เห็นไหมลูกว่านิ้วมือทั้ง10ของเราเนี่ยคือเครื่องมือที่วิเศษที่สุดที่สวรรค์ประทานมาให้เราใช้มือนี้สร้างโลกใช้มือนี้โอบกอดคนที่รักและใช้มือนี้ทำมาหากินการดูแลเล็บให้สะอาดและถูกโฉลกตามวันเวลาจึงเป็นการบอกรักตัวเองและให้เกียรติเครื่องมือทำมาหากินของตัวเองอย่างดีที่สุดคนที่รักตัวเองเป็นและรู้จังหวะของชีวิตมักจะเป็นคนที่โชคดีเสมอไม่ใช่เพราะดวงดีอย่างเดียวแต่เพราะเขามีความละเอียดรอบคอบเป็นทุนเดิมนั่นเองข้อคิดสุดท้ายที่ยายอยากจะฝากไว้คืออย่าให้เล็บยาวจนเกินไปจนเก็บความสกปรก
และอย่าให้ใจยาวจนเกินไปจนเก็บเอาความโกรธแค้นการตัดเล็บคือการสลัดทิ้งกากเดนของร่างกายชั้นใดการฝึกสมาธิและปล่อยวางก็คือการตัดทิ้งขยะในใจชั้นนั้นถ้าลูกหลานทำได้ทั้งสองอย่างทั้งดูแลร่างกายภายนอกตามตำราที่ยายสอนและดูแลจิตใจภายในให้สะอาดผ่องใสยายรับรองเลยว่าต่อให้ดวงดาวจะโคจรไปท่าไหนหรือปีนี้จะเป็นปีชงของใครแต่สำหรับลูกหลานของยายมะลิแล้วทุกวันจะเป็นวันที่โชคดีและมีความสุขไปตลอดทั้งปีแน่นอนลูกเอ๋ยเอาล่ะมืดค่ำแล้วยายคงต้องเข้าบ้านไปพักผ่อนสักทีขอให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังเรื่องนี้จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศเงินทองและที่สำคัญที่สุดคือขอให้มีสติคุ้มครองกายใจไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเป็นมงคลแก่ชีวิตสืบไปนะลูกนะยายไปก่อนนะลูกหลานทุกคนโชคดีนะลูก